ลิปนี้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนคลิปแรกอีกครั้งแล้วเรามาดูว่าคันไหนจะเจ๋งกว่ากันสวัสดีครับโอ้วันนี้มาชุดใหญ่มากๆนะครับก็เห็นทีมงานขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้พิเศษแน่ๆเพราะว่าเป็น Battle Royale รอบที่ 6แต่ว่ารอบนี้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนคลิปแรกอีกครั้งเพราะว่าเรามาพร้อมกับรถ4คันนะครับซึ่งรถ4คันนี้ก็ถือว่าเป็น SUV segment B ไหม B ครับ B ก็คือขนาดที่เกือบใหญ่ยังใหญ่ไม่สุดเนาะใหญ่ไม่สุดแล้วก็เป็นไฟฟ้าล้วนแล้วเรามาดูว่าคันไหนจะเจ๋งกว่ากันตามสูตรของเรานะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม challenge ไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนเราก็จะมีทั้งเรื่องของดีไซน์ถูกไหมแล้วก็มีเรื่องของสมรรถนะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องหลายๆมี drag race อยู่แล้วแน่นอนมีเรื่อง0 ถึง 100มีต่างๆนะขวดน้ำกระเป๋าเรามาครบนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าจบในคลิปเดียวนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้ขอเลยครับอันนี้อาตมาขอบิณฑบาตนะครับว่าช่วย subscribe ให้เราด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งยอด subscribe เยอะโอกาสในการที่เราทำทดสอบที่ใช้ทุนเยอะหน่อยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าสามารถขอความร่วมมือจากค่ายรถได้มากขึ้นเป็นกำลังใจให้พวกเราใช่นะจะได้มีแรงในการทำมีแรงเรายาวต่อได้นะครับเพราะ Battle Royale เนี่ยบอกเลยว่าโหใช้ต้นทุนสูงมากนะครับแต่ว่าอยากทำแล้วก็ถ้าท่านคิดว่าเฮ้ยนี่แหละแนวทางอ่ะชอบเลยช่วย subscribe ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้ครับขอให้ subscribe กันเยอะๆนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง10,000เลยแต่ว่าถ้าหลังคลิปนี้แล้วถึง 20,000 จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วเดี๋ยวจะให้ request เลยว่าอยากได้คลิปแบบไหนและทำให้ด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มลงรายละเอียดก่อนที่จะไปนั้นตอนนี้เนี่ยเงื่อนไขในการทดสอบนะครับบางอันก็จะตรงไปตรงมาครับผมเช่นเรื่องขวดน้ำใช่ไหมเรื่องกระเป๋าอันนี้ตรงไปตรงมาชัดเจนแล้ว0 ถึง 100ตัวเลขเลยนะระยะเบรกระยะเบรกพวกนี้นะตรงไปตรงมาใช่ไหมจับเวลามีจับเวลาในสนามอยู่แล้วนะแต่แบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับบอกเลยวันนี้ทีมของพวกเราในนามของ Expand เนี่ยมาขึ้นหน้ากล้องครบถ้วนเลยคนที่ทำทดสอบวันนี้ท่านจะเห็นเลยว่าใครเป็นใครอะไรยังไงนะครับแล้วก็ถ้าอันที่ตรงไปตรงมาก็จะขึ้นผลนะครับก็คือคนที่ได้คะแนนเยอะสุดจะได้4คะแนนแล้วก็ลดหลั่นลงมาคือ4 3 2ถ้าได้คะแนนน้อยสุดก็คือ1คะแนนคือมาอันดับล่างสุดเราก็จะเอาคะแนนมารวมแล้วก็จะจัดอันดับทีนี้มันก็จะมีเคสว่าถ้าเป็นอะไรที่มันต้องใช้งานกลุ่มทำเช่นดีไซน์ใช่ไหมดีไซน์แล้วก็การขับขี่เครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบว่าเฮ้ยฟังคนเดียวมันอาจจะไม่ค่อยแฟร์เพราะว่าแต่ละคนรสนิยมไม่เหมือนกันเราก็จะใช้การโหวตนะครับการโหวตเราก็จะเหมือนกันมันจะซับซ้อนหน่อยก็คือเดี๋ยวเราจะให้คะแนนย่อยก็คือ4 3 2 1เหมือนกันของแต่ละคนเอามารวมกันเมื่อรวมแล้วคันไหนได้คะแนนเยอะสุดก็จะได้คะแนน4ในหัวข้อนั้นไปนะครับท่านฟังแล้วอาจจะบอกว่าแปลว่าอะไรวะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วสรุปให้เอาง่ายๆเดี๋ยวสรุปให้หมดเลยมีหลักฐานชัดเจนวันนี้มีอัตราสิ้นเปลืองด้วยคือครบมากๆคือแบบว่าครบมากๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากอะไรดีนะดีไซน์ก่อนไหมดีไซน์ดีกว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มภายนอกเนอะที่แบบมองเห็นชัดเจนรวมเรื่องภายในด้วยเลยนะภายในด้วยเลยครับทีเดียวเลยดีไซน์การออกแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันตรงนั้นเลยครับโอเคครับเรื่องดีไซน์นะครับเบื้องต้นเนี่ยจริงๆเราก็แยกกันนะมันต้อง4คันก็ต้องใช้4คนนะครับก็จะมีรถที่เราต้องดูแลเป็นหลักนะครับแต่แน่นอนสุดท้ายสุดอะเราก็ไปดูรถคันอื่นด้วยแล้วก็โหวตงั้นตอนนี้เนี่ยเราขอเริ่มจากคันของพี่เบิร์ดก่อนแล้วกันเชิญเลยครับของเบิร์ดนะเป็นอวตาร11นะครับก็วิ่งบนถนนทุกคนสะดุดตามด้านหน้าสังเกตนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยเป็นไฟแบบเดย์ไทม์หมดเลยไฟหน้าจริงๆมันมีแค่ตรงนี้เองนิดเดียวครับเพราะว่าหน้าตาด้านหน้าเนี่ยมาดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับดูโดดเด่นก็จะสะดุดตาด้านข้างไล่ไปด้านข้างนะครับดีไซน์ก็จะเป็นแนวโค้งมนตลอดไม่มีสะดุดไม่มีเหลี่ยมสันให้เห็นเลยนะครับก็เป็นดีไซน์ที่เบิร์ดค่อนข้างชอบมาดูสมูทและดูสปอร์ตมากครับโอเคครับข้างในเป็นไง
โอ้โหต้องบอกโอ้โหก่อนเลยครับ ทำไมครับ เปิดไปเนี่ยมันอลังการและดีไซน์แบบเวอร์วังอลังการมากครับแต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นดาบสองคมบางคนชอบก็คือชอบเลยครับถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย ส่วนตัวเบิร์ดกลางๆแรกๆไปอาจจะชอบดูไปนานๆอาจจะมีอะไรนิดเอ๊ะนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้ว่ากันไม่ได้ครับความชอบส่วนตัว แต่ว่าในมุมมองพี่เบิร์ดเนี่ยคือว่าเพราะเราบอกว่ามันเป็นถือว่าพรีเมียมเซกเมนต์นะ ใช่ครับ ก็ต้อง premium มาก ต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยคือที่เราบอกว่าเป็นพรีเมียมคือราคาขนาดเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะอาจจะได้รถ normal brand เช่นอาจจะเป็น Camry Accord หรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ว่าพอมันไม่มีภาษีนำเข้าปุ๊บแล้วก็ด้วยค่ายจีนเขาอัพสเกลเขาอ่ะ ใช่ครับ มันทำให้เดี๋ยวนี้ถ้าท่านซื้อรถไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศจีนใช้คำนี้ดีกว่าในราคาประมาณนี้ถือว่าเป็นพรีเมียมแล้วถือว่าเริ่มหรูแล้วเพราะถือว่าพอ2 ล้านนี่ก็คือราคาแพงแล้ว แน่นเต็มมาก ถือว่าแน่นแล้วนะครับแล้วก็ดีไซน์เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมพี่เบิร์ดตอบโจทย์ไหม ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์ในเรื่องดีไซน์นะก็คือเป็นพรีเมียม เป็นพรีเมียมเพราะว่ารูปทรงมองจังหวะแรกขับรถผ่านไปเห็นพรีเมียม เด่นแน่พรีเมียมแน่นอนเพราะฉะนั้นซื้ออะไรก็ได้อย่างนั้นแน่นอน ใช่ครับ โอเคแต่ก็อย่างว่านะดีไซน์ก็นานาจิตตังถูกต้องครับโอเค ใช่ครับ ทีนี้ขยับมาเอาให้พี่แอนก่อนแล้วกัน พี่แอนนะ พี่แอนเป็นเทสลาโอ้โห รุ่ นี่ นอะไรนะครับเลย Tesla Model Y Juniper ค่ะ ไม่ใช่ลูซิเฟอร์ใช่ไหม ไม่ใช่ Juniper พี่แอนชอบอะไรมั่ง ตัวนี้แอนชอบความที่แบบว่าความเป็น Tesla ฮะความเป็น Tesla มันเหมือนเป็นแบบคือไม่รู้ว่าจะอธิบายมันออกมาไงแต่คือดูแล้วแบบเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายอย่าง มัน เงี้ ดู ยค่ะ เรียบๆ ใช่มันดูแบบดูล้ำๆแต่ก็ดูเรียบๆอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ไฟหน้านี่ก็ชอบมากเป็นแบบไลท์บาร์นะคะเป็นแบบยาวมาตลอดแนวตรงนี้ อันต่อครับไฟหน้าตรงนี้หรือตรงข้างนะครับ ทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดค่ะทั้งหมด มีการปั่นต้องทำทุกท่านต้องทำความเคยชินกับพวกเรานิดนึงนะครับเวลาอยู่เดี๋ยวอาจจะเป็นทางการเวลาอยู่เป็นกลุ่มมันจะเริ่ม จะตีกันนิดหน่อย จะตีกันนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็เหมือนแบบรวมๆอย่างเงี้ยค่ะรวมๆรูปลักษณ์ภายนอกก็คือดูตรงไปตรงมา ครับ ก็คือชอบสวยดี สวยดีมีอะไรที่ไม่ชอบบ้างไหมคันนี้ ไม่ชอบอย่างเดียวเลยของรถคันนี้ก็คือกระจกมองหลังเวลามองไปข้างหลังอะค่ะข้างหลังมันดูเหมือนแบบแคบหมายถึงว่ากระจก โอเค ข้างหลังนะคะ ก็เป็นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องดีไซน์เหมือนกันแหละ ใช่ ภายในเป็นไง ภายในตัวหน้าจอเขาก็ดีไซน์มาให้มันเข้าถึงง่ายใช้งานง่าย การจัดระเบียบของหน้าจออย่างเงี้ยมันเข้าถึงง่ายค่ะ มันไม่ซับซ้อนอะง่ายๆ มันไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมา ซับซ้อน ครับซึ่งจริงๆอันนี้เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าก็เริ่มปรับเข้ามาเยอะนะ ใช่ครับ เราสังเกตเมื่อก่อนเทสเนี่ยแต่ละคนเหมือนกับถ้าเป็นรถสันดาปคือแต่ละคนก็ฟังก์ชันมันก็จะแตกต่างกันในการออกแบบเพราะว่าเพื่อให้ตัวเองสร้างความแตกต่างแต่เนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าฟังก์ชันมันคล้ายกันขนาดข้ามแบรนด์โอเคคันนี้แล้วเรียบร้อยเอาพี่นันก่อนก็ได้พี่นันนี่ โอ้โห MG นี่พี่นันได้ MG เลยนี่ มาเลยครับ เป็น MG IM6 นะครับ จริงๆส่วนตัวผมชอบภายนอกนะ คือภายนอกมันดูตะมุตะมีมากอะเหมาะกับผมมากเลย โอ้โห ดูแบบ ตรงนี้ มันดูคือรถมันดูเหมือนจะใหญ่ครับ แต่มันจะมีความมน อันเนี้ยมันจะไม่มีความเหลี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นรูปทรงมันจะดูแบบมนไปทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ชอบก็จะเป็นเรื่องของส่วนด้านท้ายครับ ไฟท้ายมันจะดูแบบมันดูพรีเมียมครับ มันดูแพงนะครับ เป็นไฟท้ายยาวเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของคาลิเปอร์เบรกครับ อันนี้ก็ส่วนตัวนะครับชอบก็คือมันดูสปอร์ตกับล้อแม็กที่มันดูสีดำมันดูซิ่งดีครับ มันดูซิ่ง ประมาณนั้น อ่า ใช่ครับ จริง ๆ ข้างในส่วนตัวผมชอบก็คือชอบตรงหน้าจอตรงกลางครับ แต่มันติดอยู่นิดเดียวเรื่องของพวงมาลัยมันใบบังอยู่นิดนึง แต่การมองข้อมูลต่างๆ การแสดงจอต่างๆ เขาขึ้นครบถ้วนนะครับ แล้วก็กระจกมองหลัง ตอนแรกผมมองเฮ้ยมันดูแคบมากเลยอะแต่จริงๆเขามีฟังก์ชันที่ซ่อนไม่อยู่บนพวงมาลัยด้วย พวงมาลัย คือดันเลื่อนขึ้นครับ มันจะติดกล้องด้านหลังขึ้นมาทำให้เราสามารถมองเห็นด้านหลังได้ชัดเจนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับพวงมาลัยมันบังอยู่นิดเดียว โอเค อันนั้นคือสิ่งที่ชอบใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเคสิ่งที่น่าส ชอน บ ใจมากโอเคก็เหลือของเราอันสุดท้ายนะครับ ใช่แล้ว ใช่ เราต้องหลบหน่อยนะฮะนิดนึง จริงๆแล้วเราคิดว่าไอเนี้ยมันเป็นลูกของ2คันนี้รวมกันนะคือกลมกับเหลี่ยมรวมกันออกมาเป็นกลมๆเหลี่ยมๆ เป็น คือเจอคนละครึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยซิกเกอร์ผมว่าต้องบอกก่อนคือเราก็มีประสบการณ์กับแบรนด์นี้เยอะอยู่เพราะเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ต้องแปลกหรอกที่เขาเอาพาร์ทบางอย่างมาแชร์เพราะฉะนั้นดีไซน์บางอย่างเราจะเห็นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาพยายามสร้างความโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยแต่มันก็จะมีบางอันที่ผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายวอลโวจริงๆโอเคนะครับไม่ได้บอกว่าไม่สวยนะครับผมชอบแนวนี้คือมันกลางๆไม่เหลี่ยมไม่มนเรียบหรูฟังก์ชันทุกอย่างครบการซ่อนเก็บกล้องต่างๆ ก็ทำได้ดีนะครับไม่ว่าตามจุดต่างๆดูแล้วลงตัวเข้าไปข้างในปุ๊บก็คือเรียบหรูอาจจะไม่ได้แบบวิบวับเหมือนรถพี่เบิร์ดคือไม่เหมือนกับ Avatar 11 Avatar 11นี่คือแบบอลังการเข้าไปคือแบบโอ้โหนึกว่าเข้าไปลาสเวกัสแบบอารมณ์แบบทองเงินเต็มไปหมดอ่ะอันนี้คือมาสมัยใหม่หน่อยเป็นหรูแบบสมัยใหม่นะครับเรียบๆแต่ว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็น Volvo เช่นหน้าจออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีนิดๆนะครับถ้าชอบก็คือชอบในการเลือกที่พยายามแตกต่างกับดีไซน์ของแบรนด์จีนต้องเห็นว่าจริงๆรถพรีเมียมนี่ก็เหมือนกันหมดเลยนะแต่ว่าเขาก็อันนี้เขาพยายามจะมีตัวตนของตัวเองแต่มันก็อดไม่ได้เพราะเราอยู่กับรถหลายยี่ห้อมันก็เอ้ย
อันนี้มันเหมือนคันนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างแล้วก็ฟังก์ชันในรถเนี่ยก็คือเพียงพอครบถ้วนแม้กระทั่งที่ผมชอบอันนึงคือข้างหลังอะที่พับแขนอะแทนที่เขาเอา USB ไว้ข้างหน้าคือเขาคงคิดมาว่าเฮ้ยมันก็มีคนบางคนที่ชาร์จโทรศัพท์แล้วมันเสียบเอาโทรศัพท์ไปไว้ตรงไหนวะเขาเลยเอาไว้ที่วางแขนแทนคือชาร์จแล้วก็มีที่วางให้มันเป็นเก็บให้มันเรียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีนะก็มีดอกงงกันเช่นที่วางแขนถ้ากด2อันมันเปิดออกมาแล้วมันหลุดออกมาทั้งอันเลย ใช่ครับ แปลว่าอะไรวะ เมื่อวานลองครับกด2 อันหลุดออกมาเลยคามือเลย คือต้องบอกก่อนครับอย่างนี้ จริง ๆ พวกเราอ่ะโอเคนี่คือรถที่เราโดนแอสไซน์นะที่เราต้องประจำแต่จริงๆพวกเราก็ดูกันหมด ครับ ของแต่ละคนนะครับซึ่งก็จะเป็นที่มาต่อไปว่าแล้วสุดท้ายคันไหนได้คะแนนเยอะที่สุดพี่เบิร์ดอันดับ1 2 3 4เนี่ยในใจพี่เบิร์ดเนี่ยให้ใครเป็นอันดับ1เพราะอะไร เบอร์ซิกเกอร์ครับ พี่เบิร์ดให้ซิกเกอร์ ใช่เพราะว่าเบอร์เอาดีไซน์ภายนอกและภายในมารวมกันนะครับ อืม ถึงแม้จะเขาอาจจะไม่โดดเด่นไปในทางใดทางหนึ่ง แต่บอกว่ามันดูเป็นกลางๆให้ดูมันเข้าถึงง่าย แล้วก็ใช้งานได้ง่าย2ก็จะเป็น Tesla ครับโมเดล อ๋อโอ อัน เค นี้เราคุ้นเคยคุ้นตากันอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรปิดปาดมากแต่ว่ามันเข้าถึงง่ายเราก็คุ้นเคยในลักษณะของการดีไซน์ในแบบนี้นะครับแล้วก็3ก็จะเป็นอวตาร นะครับ ทำไมอวตารบอกอยู่ไป3ทำไมพี่เบิร์ดถึงมองว่า3 เบิร์ดมองว่าถ้าภายนอกอ่ะเบิร์ดให้คันที่ที่1เลย อืม แต่พอคะแนนภายในมารวมกันเนี่ยไม่ถูกทอนออกไป เพราะว่าด้วยดีไซน์ที่เขาอาจจะยูนิคเกินไป อาจจะไม่เข้ากับเบิร์ดซึ่งบางคนอาจจะชอบแต่ว่าโดยส่วนตัวเบิร์ดอาจจะไม่ได้แนวนี้เท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นว่าก็จะโดนหายไปกับคะแนนภายในนะครับแล้วก็อันดับ4ก็จะเป็นตัว MG ครับ MG IM6 ครับ โอ้ทำไมอันนี้มาสุดท้ายเลยของพี่เบิร์ด ส่วนตัวนะอันนี้จริงๆรถมันก็สวยนะครับแต่ว่าส่วนตัวคือมันมีความพอมารวมกันแล้วอ่ะมันดูมันแปลกๆอ่ะดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่กับดีไซน์นะครับ พี่แอนว่าไง ของแอนตัวที่ชอบที่สุดของซิกเกอร์ด้วยความที่อย่างที่พี่เบียร์บอกมันไม่เหลี่ยมแต่มันก็ไม่มนพอมันรวมๆแล้วมันลงตัว ใช่ครับใช่ครับอันนี้เห็นด้วยกับแอน ค่ะ แล้วก็คันที่ 2 ก็จะเป็น Tesla ของแอนด้วยความที่มันเป็น Tesla เนาะมันก็ดูแบบง่ายๆ เข้าถึงง่าย แล้วก็ดูเรียบๆแต่ก็ยังมีความหรูอยู่ ครับ 3เหมือนพี่เบิร์ดเลยอย่างอวตารนะคะ ก็ข้างนอกก็ดูสวยพอเข้าไปข้างในก็สวยแต่มันสวยแบบเหมือนทุกอย่างมันดูสวยไปหมด แล้วพอขับ ใช่ไหมมันทุกอย่างมันดูสวยไปหมดอะแล้วพอขับตอนกลางคืนมันก็ดูแสงหนุนแสงนี่เข้าแสงนี่ก็เข้าอะไรอย่างเงี้ย ข้างใน ก็ ไม่ เลยดู วิบวับพอสมควรนะ ใช่มันวิบวับใช่ วิบวับพ ก็ อ เล ส ย มควร กลายเป็นว่าเอาจากภายนอกที่สวยเอามาหักข้างในรวมๆแล้วก็กลายเป็นแบบเป็นเบอร์ 3 ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบอร์ 4 ก็เป็นเหมือนพี่เบิร์ดเหมือนกัน MG คิดเหมือนกัน น้อยใจนะ น้อยใจ เพื่อนอย่าโชว์น้อยใจดิ แอนไม่ชอบตรงฝากระโปรง ตรงนี้ใช่ไหม เป็น นี่ใช่ไหม เป็นคนใช่ มัน เป็นคนนั่งสูงแล้วพอนั่งสูงปุ๊บมันกลายเป็นเหมือนเห็ดอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็น2ข้างเงี้ยก็เลยดูแบบขัดตานิดนึงก็เลยใช่ไม่ชินเฉยๆความเห็นส่วนตัวนะจ๊ะอย่าตัวลงนะจ๊ะ ทัวร์ลงพี่นันครับพี่นัน อันดับ 1ครับสติ๊กเกอร์ครับเรื่องของภายในภายนอกผมชอบด้วยความที่มันข้างหน้าผมชอบเหมือนโรบอคอปเลยอะคือมัน โร เป็น โบ แถบ คอป ดำอะ เจนนี่เจนไหนเนี่ยน่าจะเจน X X ตอนปลายโรโบคอป คือมันดูทันสมัยในความที่ทันสมัยในรูปแบบที่มันดูแบบไม่ได้หวือหวามากจนเกินไปแล้วก็รูปทรงรถต่างๆไฟท้ายมันจะมีความมินิมอลอยู่แถบเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ภายในผมชอบตรงที่ว่าหน้าปัดต่างๆ มันดูใช้งานง่ายจอต่างๆ การวางตำแหน่งต่างๆ ภายในผมว่ามันรู้สึกว่าเราคุ้นชินกับการที่เป็นรถเครื่องยนต์มาก่อนมันก็เลยกลายว่ามันรู้สึกไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้นก็เลยชอบสติ๊กเกอร์อันดับ 1ครับต่อมาเป็นอวตารครับอวตารนี่คือภายในภายนอกก่อนภายนอกด้วยความที่มันเป็นรถเราไม่เคยมีรูปทรงแบบนี้ฝาท้ายตัดหน้าตามันจะดูล้ำไปหน่อยแต่ผมว่ามันก็คือด้วยความออกแบบภายนอกแล้วก็ภายในมันดูแมทกันโดยที่ว่ามันใช้ชื่ออวตารนะผมว่ามันเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สีภายในแอมบิเอนต์ต่างๆมันดูแบบลักชัวรี่ดูความแบบต่างๆเบาะสีเบาะภายในอันนี้ผมก็เลยให้เป็นอวตารที่2ครับ นะครับแล้วก็ตามมาด้วยเป็นเทสลานะครับเทสลาก็ภายนอกก็จะดูแบบดูล้ำอยู่แล้วสไตล์ของเทสลาแล้วก็ภายในก็ความเรียบง่ายนี่ผมก็เลยให้เป็นอันดับที่3นะครับแล้วก็จบท้ายด้วย คุณเห็นน้อยบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งด่าเพื่อนสรุปแล้วมันก็ให้เขาด้วย น้อยใจนะตัว MG เป็นอันดับ4ครับภายนอกก็คือด้วยความที่มันอาจจะถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะครับมันจะดูไม่ค่อยพบเฉี่ยวเท่าไหร่มันจะดูแบบมนๆไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้เป็นอันดับที่4ครับ งั้นส่วนตัวนะครับบอกเลยว่าของเราตอนแรกเราตัดสินใจระหว่าง2คันนี้ ครับ เพราะว่าที่เราเลือก2คันนี้เด่นกว่าเพราะเรามีความรู้สึกว่ามีเอกลักษณ์นะทั้งคู่มันมีตัวตนของตัวเองเรามีความรู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวอีกนะครับก็ทัวร์ไม่ต้องลงเหมือนกันยืมคำพูดได้แอนเลยก็ได้ คือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราขับรถยี่ห้ออะไรสักยี่ห้อหนึ่งอยากให้มันสื่อสารตัวเองมันชัดเจนอันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับเรานะ
อันนี้เราเห็นส่วนตัวเลยเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่เราขัดใจมั่งระหว่าง2คันเนี่ยอย่างที่ผมบอกให้เหตุผลว่าพออันนี้มันแชร์กับ Volvo เยอะหน่อยซึ่งไม่ได้แปลกนะครับต้องบอกก่อนนะมีหลายแบรนด์ที่เช่น BRZ กับ86ต้องบอกไปแต่ว่าวัตถุประสงค์การแชร์เรื่องดีไซน์อันนั้นมันคนละวัตถุประสงค์แต่อันเนี้ยผมคิดว่าสวยแต่ว่าผมอยากได้มีเอกลักษณ์ผมก็เลยชอบอันนี้มากกว่าก็คือเรื่องของเอกลักษณ์ก็เลยให้อันเนี้ยเป็น Tesla นะครับแล้วจริงๆ Tesla เขาก็ปรับเยอะมากนะจากโมเดล Y ตัวก่อนคือข้างในมันดูหรูขึ้นเยอะคือมันหรูแบบเรียบๆแล้วก็อันนี้มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานแต่ว่าการที่มีจอข้างหลังมันทำให้รถโดยรวมมันดูทันสมัยมากขึ้นคือมันล้ำจริงๆนะครับในแง่ของดีไซน์ผมว่ามันค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่ว่าก็อย่างแล้วแต่ละคนก็ชอบไม่ชอบแล้วแต่เนาะแต่ของเราเนี่ย2คันนี้สูสีแต่เราให้ Tesla แล้วค่อยมา Seeker นะครับอันดับ3อันนี้ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับพี่เบิร์ดตอนแรกบอกเลยสารภาพเลย อยากลองรถคันนี้มาถ้าท่านติดตามคลิปของเรามาก่อนเนี่ยผมจะพูดเลยว่าอยากลองคันนี้นักที่สุดเพราะว่าชอบดีไซน์ตอนแล้วก็แอบไปรู้มันเราบิมเมอร์ไงแอบไปรู้ว่าดีไซเนอร์เนี่ยมาจาก BMW ด้วยเคยดีไซน์ซีรีส์7มาก่อนเราก็คาดหวังสูงมากพอมาดูปุ๊บตอนเห็นข้างนอกก็ได้ว่ะพอดูข้างในนึกว่าเราอาจจะไม่ได้ล้ำขนาดนั้นคือมันรายละเอียดมันเยอะมากครับจากประสบการณ์เนี่ยอะไรที่มันเยอะเบอร์นี้มันตื่นเต้นตอนแรกพอใช้ไปนานๆเราจะมีความรู้สึกว่ามันจืดมันจืดเร็วเพราะฉะนั้นสังเกตว่ารถสมัยใหม่ที่จะเรียกว่าอะไรนะที่อะไรทำให้มันทรงเรียบๆมันจะอยู่ได้นานกว่าอยู่ได้นานกว่าเพราะเนี่ยเราก็เกรงว่าอันนี้มันจะแบบดรอปเร็วแต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาฟุ้งฟิ้งมากนะครับแต่ละคันก็จะมีเวลคัมแพ็กเกจใช้คำว่าเวลคัมแพ็กเกจคือเดินเข้าหารถเนี่ยจะมีอะไรที่แปลกไอ้นี่มีเสียงใช่ไหมอันนี้แล้วแต่ตั้งถูกไหมมีไฟไอ้นั่นนี่ไฟนี่ฟุ้งฟิ้งสุดมั้งวิ่งไปวิ่งมาแบบแล้วแบบพรีเมียมมากนะจริงๆฟังก์ชันเขาเยอะมากนะครับประตูไฟฟ้าแบบโอ้ยชุดใหญ่อันนี้ก็มีประตูไฟฟ้าใช่ไหมมีซับโค้ดด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ในแง่ของความเป็นพรีเมียมใช่แต่ว่าดีไซน์ส่วนตัวยังไม่โดนครับส่วนอันนี้ก็เหมือนกันคือเขาก็พยายามจริงๆไม่มีใครพูดถึงเลยเราเห็นลายไม้ข้างในอันนี้เขาไม่ได้ใช้ไม้จริงนะครับแต่ว่าเขาก็ทำลายนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันดูแบบหรูหราซึ่งเราคิดว่าเขาก็มีความตั้งใจแหละในเรื่องฟังก์ชันแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับอีก3คันมันยังหรูไม่พอในเรื่องของความพรีเมียมก็เลยเป็นที่มาว่าคันนี้เป็นที่4นั่นเองอย่าลองสุดท้ายหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารวมคะแนนซิว่าสุดท้ายสุดแล้วใครจะเป็นอันดับ1ครับอันดับ1ได้แก่อวตาร11ครับประตูหน้านะครับซ้ายขวาข้างละ3ขวดนะครับรวมเป็น6ขวดคอนโซลกลางที่เป็นช่องใส่ขวดใส่แก้วนะครับ2ขวดคอนโซลหน้าด้านล่างนะครับ3ขวดแล้วก็ที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ5ขวดครับประตูหลังซ้ายขวาข้างละ4ขวดรวมเป็น8นะครับแล้วก็ที่เท้าแขนตรงกลางทางด้านหลังนะครับสามารถใส่ได้อีก2ขวดนะครับรวมทั้งหมดเป็น26ขวดครับสำหรับ Tesla Model Y ตัวนี้นะคะประตูด้านหน้าซ้ายขวานะคะเป็นทั้งหมด10ขวดที่วางแก้วด้านหน้านะคะ2ขวดที่วางของใต้คอนโซลกลาง10ขวดเลยใต้ที่เท้าแขน2ขวดแล้วก็ยังมีเป็นข้างประตูหลังนะคะซ้ายขวา10ขวดที่วางแก้วด้านหลังอีก2ขวดรวมทั้งหมดเป็น36ขวดโอเคครับมาถึงเจ้า MG IM6 นะครับเริ่มจากประตูหน้าซ้ายแล้วก็ขวาฝั่งละ6ขวดรวมเป็น12ขวดนะครับคอนโซลกลางด้านบนอีก2ขวดแล้วก็คอนโซลกลางด้านล่างอีก3ขวดแล้วก็ในส่วนของเก๊ะกลางอีก4ขวดนะครับย้ายมาฝั่งด้านหลังกันบ้างประตูหลังซ้ายขวาฝั่งละ4ขวดรวมเป็น8ขวดแล้วก็ที่พักเท้าแขนด้านหลังตรงกลางอีก2ขวดรวมเป็นทั้งหมด31ขวดครับโอเคครับสำหรับ Seeker 7ประตูหน้าทั้งซ้ายและขวานะครับใส่ได้ข้างละ5ขวดนะครับขยับมาตรงที่วางแก้วด้านหน้าถึงแม้จะมีแค่2ช่องแต่มันเบียดได้ถึง3ขวดแบบสบายๆก็เลยใส่ให้ดูเป็น3ขวดนะครับคอนโซลกลางครับใส่ได้8ขวดคอนโซลหน้าด้านล่างใส่ได้อีก2ขวดโอ้โหเยอะมากเลยนะครับขยับมาดูด้านหลังมั้งครับประตูทั้งซ้ายและขวาใส่ได้ข้างละ3ขวดรวมกับที่วางแก้วตรงที่พักแขนได้อีก2ขวดรวมทั้งสิ้นเป็น31ขวดครับบังเอิญเรามีผลทดสอบที่เราลองใส่ขวดน้ำในตัว X เผิง G6 ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Facelift แต่ว่าพื้นที่ด้านในของตัว Pre Facelift มันเหมือนกันนะครับแล้วเราก็มีตัว Hiptech Ion ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจัดอันดับรวมตัวเลขเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยก็ได้นะครับก็มันก็จะกลายเป็นว่า Tesla เนี่ยก็ยังเยอะที่สุดอยู่ขยับมาเป็น Seeker MG นะครับ31เท่ากันแล้วก็ลดหลั่นลงมานิดนึงก็จะเป็น G6 ถูกไหมครับเป็น X เผิงนะครับ Avatar 11แล้วกลายเป็นปิดท้ายด้วย Ion Hiptech น้อยที่สุดคือ21ขวดอันนี้ท่านจะเห็นภาพว่ารถในเซกเมนต์เดียวกันอีก2คันที่เราทำทดสอบไปแล้วเมื่อเปรียบเทียบการใส่ขวดน้ำจะประมาณแถวๆนี้
ก่อนที่จะไปดูสัมภาระก็สำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคยเดี๋ยวขึ้นไซส์ของกระเป๋าให้ดูก่อนเราจะมีใบใหญ่2ใบใบกลาง1ใบแล้วก็ใบเล็กที่เป็นเรียกว่า carry on 2ใบนะครับไซส์ประมาณนี้ดูสเปคได้คร่าวๆตามภาพที่เห็นเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าแต่ละคันใส่ได้บ้างน้อยแค่ไหนมาครับถึงคิวอวตาร11กันบ้างนะครับก็ดูจากพื้นที่แล้วก็พอคร่าวๆด้วยสายตาได้นะครับด้านหลังสามารถบรรทุกกระเป๋าได้ทั้งหมด4ใบครับเป็นใบใหญ่1ใบใบกลาง1ใบและใบเล็ก carry on 20 นิ้ว2ใบครับแต่ยังไม่เท่านั้นครับยังมีสามารถของแถมอีก1ใบครับที่บริเวณใต้ฝากระโปรงหน้าสามารถมีช่องเก็บขนาด20นิ้วได้อีก1ใบครับรวมแล้วเป็น4+1เท่ากับ5ใบนั่นเองครับโอเคมาที่ Tesla Model Y นะคะของแอนต้องบอกเลยว่าแน่นอนจ้ะว่าชนะแน่นอนเพราะว่าด้านหลังเนี่ยฝาท้ายของแอนใส่ได้5ใบเลยนะคะก็คือมีใบใหญ่2ใบใบกลาง1ใบแล้วก็ใบเล็กอีก2ใบแต่ว่าใส่ที่ใต้ฝาท้ายได้ด้วยนะคะเป็นใบเล็ก Carry On เนาะ20นิ้วนะคะก็ใส่ไปได้อีก1ใบแล้วก็ใต้กระโปรงฝาหน้านะคะเป็นใบเล็กอีก1ใบรวมเป็นทั้งหมด7ใบโอเคครับแล้วก็มาถึงเจ้า MGI M6 นะครับก็มาดูพื้นที่เก็บสัมภาระกันนะครับเริ่มจากด้านหลังครับโอ้โหเรียกว่าใส่กันเต็มๆนะครับกระเป๋าได้4ใบนะครับใบใหญ่2ใบนะครับใบเล็กอีก2ใบครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับบริเวณใต้พื้นสัมภาระด้านหลังครับก็ยังได้ใบเล็กอีก1ใบนะครับแล้วก็ในส่วนฝากระโปรงหน้าจริงๆมันมีช่องเก็บอีกนิดนึงครับแต่ไม่สามารถใส่กระเป๋าได้นั่นเองเพราะฉะนั้นก็5ใบเท่านั้นครับ MG สติกเกอร์เนี่ยด้านหลังเนี่ยใส่ได้สบายๆครบเลยคือไปได้หมดทุกใบ5ใบนะครับแต่แน่นอนครับจริงๆมันมีพื้นที่ด้านใต้ถ้าเราเปิดฝามาแต่ประตูมันปิดไม่ได้เราก็เลยไม่นับนะครับแล้วก็มีพื้นที่ด้านหน้าอีกงั้นสรุปแล้วเนี่ยก็คือ5ใบได้เต็มเซตแล้วก็มีพื้นที่เหลือด้วยครับเหมือนกันครับไหนๆก็มีให้เปรียบเทียบแล้วในรถเซกเมนต์เดียวกันยังมี X เผิงกับ Hiptech ที่เราทดสอบ X เผิงเนี่ยน่าจะไปไม่เท่า Tesla นะครับแต่จะมากกว่า Seeker ก็คือไปได้ครบตามภาพที่เราเห็นเลยงั้นถ้าท่านดูในเรื่องของ capacity ในการขนของ X เผิงก็จะได้เยอะนะครับใกล้เคียงกันกับ Seeker กับ Tesla ส่วนตัว Hiptech นั้นใส่ได้หมดเหมือนกันแต่พื้นที่น้อยก็จะไปใกล้เคียงกับแถว MG มากกว่าสรุปแล้วถ้าให้ไปแทรกคิวก็น่าจะเป็น Tesla X เผิง Seeker MG Hiptech แล้วก็ Avatar ครับ Avatar ก็ถือว่าน้อยที่สุดใน6คันถ้าแถมอีก2คันนั้นเข้าไปโอเคครับเรามาดูในเรื่องของการขับขี่เป็นตัวเจ้า Avatar 11 ผมประทับใจนะเพราะว่ามันให้ความนุ่มนวลคือช่วงความเร็วแบบตั้งแต่ใช้งานในเมืองที่มีรถติดวิ่งสลับหยุดนิ่งครับ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ขับได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงล่างที่ความเร็วต่ำเนี่ยให้ความนุ่มนวลผ่านพวกรอยต่อถนนหรือว่าถนนที่ขรุขระเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยจริงๆอันนี้ต้องชมครับเพราะว่าขับแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบอ่ะใครที่เป็นสายเดินทางหรือว่าใช้งานในเมืองที่ไม่ใช้ความเร็วมากนะผมว่าตอบโจทย์เลยสบายๆเลยแต่ว่าในความนุ่มนวลน่ะที่ความเร็วต่ำก็ไม่ใช่แบบนุ่มยวบยาบนะครับก็คือยังคงรู้สึกได้ว่ารถมันเกาะถนนแล้วก็มีความกระชับในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นถ้าใครเป็นคนที่ไม่ได้ขับเร็วมากขับแบบไม่ได้สวิตช์สวายมุดไปมุดมาแบบใช้พวงมาลัยแรงๆบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยผมว่าคันนี้ขับสบายแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ขับเร็วแล้วก็เปลี่ยนเลนบ่อยๆหรือว่าเปลี่ยนเลนแบบมีความรุนแรงนะครับก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นรถที่ขับสบาย1คันแล้วก็เรื่องฟังก์ชันต่างๆบอกเลยว่ายุคนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับกระจกมองข้างตัวปรับพวงมาลัยทุกอย่างอยู่ในหน้าจอทั้งหมดเลยแล้วก็เรื่องความปลอดภัยรถไฟฟ้าสมัยนี้หายห่วงครับเขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับมีครบทุกอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับเข้าไปในค่อนข้างสมูทด้วยเป็นเรื่องของจังหวะเพิ่มความเร็วแล้วก็จังหวะที่ลดความเร็วนะครับก็เรียกว่านุ่มนวลแล้วก็มันมีอันนึงเนื่องจากว่าที่ผมพูดตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าตัวด้านหลังเนี่ยมันกระจกมันเล็กนะครับจังหวะที่เรามองกระจก2หลังไปเนี่ยมุมมองมันค่อนข้างแคบมากๆเลยครับเจ้าตัว Avatar 11เนี่ยเขาก็ให้อีกหนึ่งเทคโนโลยีมานะครับซึ่งเป็นตัวช่วยก็คือเป็นตัวกระจกมองหลังเนี่ยสามารถเปิดได้จะเป็นกล้องครับส่องอยู่ด้านหลังเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะเปิดมุมมองให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็ครบครันสวัสดีค่ะแอนนะคะวันนี้เราก็อยู่กันบน Tesla Model Y Juniper นะคะซึ่งฟิลการขับเนี่ยแอนรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับตรงไปตรงมามันขับง่ายไม่ต้องมีการปรับตัวอะไรเยอะเนาะตอนแรกๆพอขึ้นมาอาจจะงงนิดนึงในเรื่องของเกียร์มันเนี่ยเพราะว่าเกียร์มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วไม่มีตัวเป็นก้านคันเกียร์หรือว่าไม่มีตัวแบบคันโยกอะไรแล้วเนาะมันก็จะเป็นตัวเกียร์ที่อยู่บนจอทั้งหมดโดยส่วนมากทุกอย่างเขาก็จะไปรวมอยู่ในจอหมดแล้วนะคะในเรื่องของการเร่งแซงเนี่ยก็
เร่งแซงได้ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวออโต้สเตียร์กันเนาะวิธีการใช้งานง่ายมากค่ะแค่กดปุ่มตัวเป็นจอยสติ๊กนะคะอยู่ตรงปุ่มขวามือตรงนี้กดเข้าไปปึ๊บมันก็จะสามารถที่จะล็อกความเร็วได้แล้วนะคะมันก็จะขับขี่เองปล่อยมือแล้วตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันทำงานแล้วมันจะมีเสียงตึงๆแล้วรถมันก็จะขับไปเองซึ่งมันสามารถที่จะเซตความเร็วได้ตั้งแต่30จนถึง150เลยถ้าเกิดเราขับไปแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้มันเร็วไปว่ะเราก็สามารถกลิ้งตัวปุ่มจอยสติ๊กเนาะกลิ้งลงมาแล้วก็เพื่อที่จะให้มันลดความเร็วตามที่เรากำหนดได้แค่นี้เองตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาพของถนนลูกรังนะคะช่วงล่างของเขารู้สึกว่าไม่ค่อยสะเทือนนะหรือมันลูกรังไม่พอมันก็มีแบบการโยกบ้างมันก็มีหลุมมีบ่ออยู่นะคะแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้สะเทือนเท่าที่ควรรู้สึกว่าช่วงล่างเขาก็โอเคนะถือว่าทำได้ดีค่ะ สวัสดีครับวันนี้ครับผมนันนะครับอยู่กับเจ้า MG IM6 นะครับก็ตอนนี้ก็ขับมาได้สักพักแล้วนะครับผมว่าตัวรถนะครับทัศนวิสัยดีนะครับก็คือตัวรถค่อนข้างสูงมองเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็การใช้ความเร็วนะครับช่วงประมาณสัก80 ถึง 100ตอนนี้ผมว่ารถค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็เฟิร์มพอสมควรนะครับก็ยังไม่มีการโยนอะไรเท่าไหร่พวงมาลัยฟีดแบ็กผมว่าดีนะแบบ handling ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยพวกรอยต่อถนนเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีนะเหมือนแบบเรารู้สึกได้ว่าพื้นถนนมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรียบแต่ก็ยังแบบให้ความการขับขี่ที่มันมั่นใจครับมันไม่ได้แบบว่านุ่มซะทีเดียวเลยจังหวะเปลี่ยนเลนนะครับพวงมาลัยให้การตอบสนองที่เป็นค่อนข้างที่ว่าตรงไปตรงมาเนาะก็คือหักเลี้ยวแล้วมันก็ตามมือเราเลยอ่ะอันนี้ผมค่อนข้างชอบนะแต่ติดอย่างเดียวเลยกระจกมองหลังเนี่ยคือจริงๆปกติคนทั่วไปครับเวลาเราใช้มองกระจกมองหลังก็คงไม่มานั่งกดปุ่มดูกล้องกันแล้วนะแต่อันนี้มันคือกระจกบานหลังมันค่อนข้างเล็กแล้วก็ทัศนวิสัยมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับเขาก็เลยเอาตัวกล้องโดยการดันปุ่มตรงพวงมาลัยขึ้นนะครับก็เป็นกล้องหลังก็โอเคอยู่แหละมันก็ยังมีกล้องเข้ามาช่วยให้เรามองเห็นชัดเจนขึ้นแล้วก็รูปทรงเงี้ยฝั่งคนขับครับทัศนวิสัยด้วยตัวรถมันสูงนะพอรถมันสูงปุ๊บมันก็มองเห็นชัดเจนแต่มันจะมีโป่งซุ้มล้อหน้า2ข้างนะครับซ้ายขวามันจะใหญ่ขึ้นมาก็ให้ฟีลแบบรถสปอร์ตนะครับมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนรถมีโป่งอะแต่มันก็จะมีมุมอับสายตาอยู่นิดนึงซึ่งเขาก็ให้ตัวกล้องมุมอับสายตามานะครับจังหวะที่เราเปิดไฟเลี้ยวขวาตัวนี้มันก็จะมีกล้องขึ้นมาให้เราเองคือส่วนตัวนะเรื่องของการขับขี่ผมให้เขาแบบดีเลยอัตราเร่งผมว่าเพียงพอนะครับ200กว่าแรงม้าก็คือกดแล้วก็มาเลยนะครับแต่อยู่เรื่องเดียวเลยจอผมว่ามันใช้งานอาจจะแบบมองแล้วไม่ถนัดอะครับมันคือผมพยายามปรับพวงมาลัยขึ้นลงหลายทิศทางลองแล้วมันจะให้มันยังไงให้มันไม่บังมันก็ยังบังอยู่ดีอะครับอันนี้แม่งแอบขัดใจนิดนึงนะโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน Seeker นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่ผมว่ามันเป็นรถที่ถือว่าขับดีนะครับมันไม่ได้นิ่มจนเกินไปมันจะมีความแบบว่าตอบสนองในการขับขี่ที่ใช้ได้อยู่นะครับจุดตำแหน่งการขับการปรับต่างๆผมไม่ติดอะไรเลยนะครับแล้วก็เรื่องการเข้าถึงฟังก์ชันผมออกจะชอบด้วยซ้ำเพราะมันมี physical button หรือปุ่มที่มันสามารถที่จะเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายนะครับพอสมควรนะครับหน้าจอก็สามารถเข้าถึงฟังก์ชันได้นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้อะไรได้คือมันปุ่มมันอยู่ด้านนอกครับไม่ต้องเข้าจอทำอย่างเดียวแต่แน่นอนเรื่องแอร์ก็ยังต้องเข้าไปผ่านหน้าจออยู่นะครับก็ถือว่าโอเคจุดสัมผัสต่างๆในฐานะคนขับเข้าถึงจับต้องถามว่าพรีเมียมไหมโอเคเลยกำลังแรงม้าถึงแม้ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวท็อปนะแต่ถ้าดูตามสเปคคืออย่างที่ผมพยายามบอกนะครับตลอดว่าบางทีเรื่องแรงม้ามันก็ไม่ได้แปลว่ารถดีไม่ดีเนาะมากหรือน้อยไม่ได้เป็นตอบโจทย์วัตถุประสงค์เท่ากับว่าเวลาเราขับแล้วเรารู้สึกว่ามันสามารถเร่งแซงได้ไหมเช่นสมมุติมีรถจะมาผมกดปุ๊บอุ้ยหน้าหงายเลยคือก็สามารถเร่งแซงได้ครับทันทีทันใจเข้ามาถึงปุ๊บและสไตล์ผมนะฮะต้องเปิดหลังคาพาโนครับรับลมสักนิดรับแสงสักหน่อยนะครับก็จะรู้สึกว่ารถมันกว้างขวางสบายมากเลยครับถ้าถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบบ้างไหมถ้าในแง่ของฟังก์ชันถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของอารมณ์นะพูดถึงเรื่องของเหตุผลของการใช้งานต่างๆเนี่ยณตอนนี้ไม่ได้ติดเรื่องอะไรขนาดนั้นอาจจะมีนิดนึงก็คือมุมมองกระจกด้านหลังกระจกข้างหลังมันแคบนิดนึงมันก็จะติดว่ามันอาจจะมองได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเสียงเนี่ยที่เข้ามาจากภายนอกนี่ถือว่าดีเลยเงียบตามมาตรฐานเราคาดหวังกับรถถือว่าเป็นพรีเมียมเซกเมนต์มันต้องประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ส่วนบุคคลครับผมเนี่ยชอบไอ้ตรงไอ้โป่งล้อหน้าที่มันนูนขึ้นมา2ข้างเนี่ยจริงๆค่ายบ้านนี้บ้านจีรี่เนี่ยเขาก็ชอบนะโลตัสเขาก็ทำที่เราเคยพูดถึงในคลิปก่อนๆนะครับคือมาให้ความรู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ตนิดนึงซึ่งผมว่าอันเนี้ยสำหรับผมมันก็เท่ดีบางคนอาจจะชอบไม่ชอบไม่รู้ละแต่ส่วนตัวผมชอบนะครับแต่ overall แล้ว
ถือว่าผ่านและก็ถือจัดว่าดีเลยครับผมถือว่าจัดว่าดีเลยในการขับขี่ขับสบายเพียงพอ handling ดีในระดับหนึ่งถ้าขับบนถนนหลวงปกติถ้าท่านไม่ได้เอาไปขับบ้าๆบอๆนี่ผมว่าท่านที่ชอบขับรถย้ำนะครับท่านที่ชอบขับรถที่ไม่ติดรถนิ่มมากๆเนี่ยท่านค่อนข้างที่จะแฮปปี้เลยล่ะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับแน่นอนเราแต่ละคนก็พูดถึงรถที่เราขับในการขับบนถนนนะครับในช่วงรถเทสหรือการทดสอบบนถนนนะครับแต่ว่าเราก็โหวตอีกเพราะเรามีการสลับกันขับด้วย ใช่ ครับเราก็โหวตเหมือนกันนะครับก็ผลลัพธ์เอกฉันท์ใช่ไหมอันดับหนึ่งเนี่ย เอกสารครับ เอกฉันท์เหมือนกันครับให้รถของแอนครับเทส เย้ ลาขึ้นเป็นอันดับห เท นึ่ ส ง ลามาครับ ทำไมถึงให้เทสลาครับ ผมว่าช่วงล่างมันค่อนข้างเฟิร์ม ใช่ ขับแล้ว ใช่ มันมั่นใจ ต้องย้ำว่าอันนี้มันคือพวกเราอ่ะอยู่กับรถนะพวกเราเป็นสายขับแล้วเราค่อนข้างจะขับแบบ performance ใช่ครับ เพิ่งแต่ละท่านก็ต้องเอาไปวินิจฉัยเอาเองนะครับตัดสินใจเองเพราะว่าพวกเราก็จะไม่ค่อยชอบไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะไม่ค่อยชอบรถนิ่ม ใช่ใช่ ไม่ค่อยชอบรถนิ่มจะชอบรถที่มันรู้สึกว่ามั่นใจอ่ะ มั่นใจ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่านี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงเลือกเทสลาเหมือนกันหมดมันจะไม่ได้แข็งนะจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่าเขาบอกว่าเขาเซ็ตช่วงล่างเฟิร์มขึ้นแต่เราคิดว่ามันเหมือนมันนิ่มขึ้นเลยมันรู้สึกว่ามันขับสบายขึ้นรอยต่อถนนมันแบบดีขึ้นเก็บเสียงได้ดีขึ้นแล้วโอเวอร์ออลเราว่าโอเคอันดับ2คะแนนสปลิตถูกไหม ถูกครับ เราสองคนเนี่ยเห็นด้วยกันเราเห็นว่าอะไร MG ครับ เราว่า MG แล้วพี่เบิร์ดอ่ะ โรสติกเกอร์ครับมันอาจจะใกล้ๆกันแต่เป็นโรสติกเก อ อ ว ร์ ตาร อ๋อแอนว่าอวตารมิชิอ่ะ อ่า ทำไมถึงคิดว่า MG ด้วยความที่พอมันขับแล้วผมว่ามันได้ทั้งความนุ่มและความเฟิร์มครับมันคืออาจจะนุ่มกว่าตัวเทสลาแต่มันยังมีความเฟิร์มหรือแบบรอยต่อถนนอะไรต่างๆที่รู้สึกว่าขับมันมั่นใจ มันสบายมั่นใจเหมือนกันแล้วสบายขึ้น ใช่ครับใช่ ซึ่งก็อาจจะมีส่วนหรือเปล่าว่ามันมีเลี้ยวล้อหลังทำให้รู้สึกว่ามันเพรียว มันก็เลยแบบ ก็ เวลาขับบนถนนเวลาเปลี่ยน เป็นไม่ได้ ใช่ครับ ก็เลยแบบนิ่ง อาจจะมีส่วนครับ ของเราเนี่ยเหมือนคิดเหมือนพี่นันเลย แต่ว่าของเราตอนแรกเราลังเลระหว่างซิกเกอร์กับ MG ซิกเกอร์มันจะมีดอกแต่อันนี้ผมบอกกันนะครับผมพูดทุกคลิปเลยว่าถ้าท่านไม่ได้ขับเปรียบเทียบกันนะท่านไม่รู้สึกหรอกรถพวกเนี้ย ครับ มันจะคล้ายๆกันหมดแต่พอขับโดดจากคันไปคันมันรู้สึกว่าเหมือนกับซิกเกอร์มันมีความประหลาดๆเราบอกไม่ถูกมันคืออะไรอะเวลา พวงมาลัย เหมือนกับมันจะมีแบบ ใช่ มันจะมีดอกแบบเฮ้ยจะแข็งก็ไม่แข็งจะนิ่มก็ไม่นิ่มยังเลยังลังเลรู้สึกไหมรู้สึกงั้นใช่ไหม ใช่ครับ พวงมาลัยมันมีจังหวะดีเลย์อยู่นิดนึง อ่า สติ๊กเกอร์ ซึ่งอันนี้ถ้าท่านไม่ละเอียดถ้าขับทั่วไปเทสไลท์แถวโชว์รูมไม่รู้เรื่องหรอกครับ ไม่ อันนี้คือเราอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ว่าสำหรับผมมา MG กับซิกเกอร์ตัดสินใจอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลือกว่าเป็น MG แล้วทำไมพี่เบิร์ดเลือกซิกเกอร์ จริงๆเบิร์ดเหมือนพี่เบียร์ครับเพราะว่าด้วยช่วงล่างที่เบิร์ดขับไปฟิล MG กับตัวซิกเกอร์มันคล้ายๆกันมันมีความแปลกในช่วงล่างหน้านิดหน่อย จังหวะวิ่งไปเหมือนทำไมมันดึบๆข้างหน้าแต่ว่าพอชั่งน้ำหนักไปชั่งน้ำหนักมารู้สึกเบิร์ดชอบคันตัวซิกเกอร์มากกว่านิดหน่อยก็เลยเลือกให้ซิกเกอร์ก็คือความส่วนตัวครับ พี่แอนหนีไปนู่นเลย อันนี้ฉีกครับ เลยฉีกเลยทำไมถึงฉีกขนาดนั้น ไม่แต่ความรู้สึกแอนนะแอนรู้สึกว่ามันไม่ได้นิ่มอ่ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราขับแบบทางเรียบขับทางเรียบ แล้ว ตลอด เราก็วิ่งหลายรูปแบบ ใช่ ใช่ ใช่พอขับไปแอนรู้สึกว่ามันไม่ได้ย้วยอ่ะมันเหมือนมันขับไปแบบนิ่งๆแบบลอยๆอ่ะแต่พอไปขับแบบซิกเกอร์หรือว่าขับ MG มันยังแบบเหมือนมีความแบบเด้ง กระด้าง เด้งแต่อวตารมันแบบมันลอยๆใช่มันลอย จริงๆก็มีแบรนด์หนึ่งนะแบรนด์ซูเปอร์ไฮเอ็นมากเลยเขาขายเรื่องนี้เลยก็คือโรลส์รอยซ์นะคือรถต้องนิ่งนิ่มๆถึงจะรู้สึกว่าหรูหรา ครับ ซึ่งก็ในมุมนั้นเขาก็อาจจะมาถูกทางแล้ว ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกอะไร ไม่แปลก นะครับส่วนอันดับ4เราให้อะไรนะเราเป็นอวตารพวกเรา3คนผู้ชายครับชอบรถอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกว่าพอรถมันนิ่มก็จะมีความเขาเรียกอะไรแบบเฮ้ยมันจะรอดเหรอวะอะไร ใช่ครับ แต่ว่าแอนให้อะไรเป็นอันดับ4นะ MG ค่ะ ให้ MG เป็นอันดับ4เพราะ แอนรู้สึกว่ามันเด้งแล้วก็ที่อย่างที่บอกเวลาพอนั่งแล้วมันแอนเห็นข้างหน้ามันนะคะ ไม่ชอบ ไม่ชอบมุมมอง มันก็ขัดตา เขา ไม่ชอบเฮ้ยแต่เราอ่ะจริงๆมันไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะมันคืออวตารด้วย อ อ ว ว ตา ตาร รด้วยซิกเกอร์ก็เป็น Seeker แล้วก็มีเทสลาคันเดียวที่ไม่ใช่ ใช่ ที่ไม่เห็นไอ้โป่งเนี่ยซึ่งเรากลายเป็นชอบเราเคยพูดในคลิปโรตัสว่าแม่งได้อารมณ์รถสปอร์ต ใช่ แพ้ผู้ชายผู้หญิงก็คิดไม่เหมือนกันอีกแต่ว่าเราได้เคลียร์วินเนอร์แล้วเดี๋ยวเราเอาคะแนนมาหารเราลองดูสินะครับว่าสุดท้ายสุดแล้วเนี่ยเรื่องของการขับขี่หรือรถเทสคันการใช้งานทั่วไปเนี่ยใครมาเป็นอันดับหนึ่งครับ มันมีเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับนะครับที่เราทดสอบกันซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูคร่าวๆว่าเราวิ่งประมาณไหนกี่กิโลนะครับก็ประมาณนี้วิ่งไปพร้อมๆกันแล้วก็สลับกันขับในช่วงเราทดสอบก็สรุปไม่ได้มีผลกับผลของเรานะครับกับเรื่องของคะแนนของเราเลยเพราะว่ามันก็เรียงตามอันดับเลยครับว่าในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง Tesla ทำได้ดีที่สุดเพราะว่าต่อให้เราตั้งเป็นโหมดธรรมดาเขาก็จะมีเรื่องรีเจนกลับเข้ามาเยอะที่สุดเพราะฉะนั้น Tesla ทำได้ดีที่สุดลองมาเป็นซิกเกอร์อันดับ2นะครับอันดับ3เป็น MG แล้วก็อันดับ4เป็น Avatar ตามนี้เลยนะครับก็คือให้เห็นว่าการกินไฟเนี่ยยังไง Tesla ก็ชนะเลิศแบต800โวลต์ของตัว Seeker กับ Avatar ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอัตราสิ้นเปลืองครับ
โอเคครับก็ถึงเวลาเป็นมงคลแห่งการ drag race นะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยดูก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเอารถมาทั้ง4คันนะครับเรียงกันแล้วเราจะออกตัวจากจุดหยุดนิ่งนะครับมาดูซิว่า1 0 ถึง 100เนี่ยทำได้เท่าไหร่เพราะว่าจากประสบการณ์ของเราบางทีมันก็ไม่ตรงตามสเปคบางคันทำได้ดีกว่าบางคันทำได้แย่กว่าวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันทีนี้ก็คันไหนเข้าเส้นก่อนก็ชนะเลยนะครับถ้าสมมุติว่าสูสีเดี๋ยวอาจจะมีรอบ2รอบ3นะครับแล้วเราก็จะดูเรื่องของควอเตอร์ไมล์ไปด้วยครับว่าความเร็วควอเตอร์ไมล์เนี่ยนะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพราะรถนี่ก็แรงอยู่แล้วรถไฟฟ้าทั้งหมดทั้ง4คันนี้ไม่มีคันไหนขับเคลื่อน4ล้อเลยนะครับขับเคลื่อน2ล้อหมดแต่ว่าเราเรียงจากคันที่ไม้เยอะสุดซึ่งคือผมนะครับขยับไปก็เป็นพี่เบิร์ดแล้วก็เป็นเข้าใจว่าเป็นแอนใช่ไหมแล้วก็พี่นันคันสุดท้ายคือไล่เลยครับก็ต้องถามก่อนว่าพร้อมไหมคือเราก็มั่นใจใช่ไหมม้าเราเยอะแต่ว่าจากประสบการณ์การทดสอบก็รู้ว่าม้าเยอะก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะงั้นต้องถามว่าพี่เบิร์ดเป็นไงบ้างครับ สบายครับดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็อุ่นใจว่าไม่ใช่แรงม้าที่น้อยที่สุดครับแล้วรอบเนี้ยเบิร์ดจะไม่ทิ้งท้ายจะไม่ล้างท้ายแน่นอนครับพี่แอนว่าไงพี่แอนมั่นใจแค่ไหนไม่รู้สินะแต่ว่าของแอนก็0 ถึง 100เขาเคลมว่า 5.9 วิอะไม่รู้คนอื่นเท่าไหร่เนาะพี่นันคันสุดท้ายพี่นันนี่ม้าน้อยสุดเลยถูกไหมใช่ครับต่อให้เรื่องของการออกแบบดีไซน์จะเป็นอันดับโลแต่เรื่องแดกผมไม่ยอมแน่นอนฮะต่อให้ม้าน้อยด้วยครับแต่รูปทรงแอโร่เพราะนั้นรอชมได้เลยเอาล่ะถ้าทางทุกคนพร้อมแล้วเราใช้โหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็ไปให้เร็วที่สุดไม่สนใจเรื่องประหยัดพลังงานอีกต่อไปโอเคนะอาจารย์เฟิร์สพร้อมนับถอยหลังเลยครับโอเคเตรียมตัวนะครับพร้อม3 2 1ไปครับอุ้ยเอ็มจีมั่งมาเว้ยออกตัวทำไมไม่ไปออกตัวทำไมไม่ไปเฮ้ยมาเลยไปแล้วครับเดี๋ยวพี่เบิร์ดลืมกดคันเร่งเหรอกดคันเร่งแล้วแต่ว่าเหมือนจังหวะมันมีดีเลย์ครับเดี๋ยวต้องกดตั้งแต่ก่อนจังหวะ0เนี่ยเอางี้เดี๋ยวเราให้แก้ตัวอีก1รอบนะครับท่านผู้ชมคือพี่เบิร์ดนี่แรงม้าเป็นอันดับ2ถูกปะแต่ว่าทำไมถึงออกมาท่านี้อาจจะเหยียบเบรกหนักเกินไปครับตอนจอดนิ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูขออีก1ทีนะครับอีก1ทีดูซิว่าตอนนี้ลำดับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือซิกเกอร์ก่อนถูกไหมครับแล้วก็ลองมาเป็นของแอนป่ะครับเดล่า2 MG3 แล้วก็เป็นอวตารใช่ไหมครับเป็นระดับสุดท้ายใช่ไหมครับทำไมถึงเงียบนะกำลังห่อเหี่ยวอยู่ครับท้อแท้อยู่ทีนี้ก่อนออกตัวมีคนบอกว่าอะไรนะเบิร์ดจะไม่ไปอยู่ที่ลังท้ายแล้วแน่นอนใช่ไหมแล้วรอบเนี้ยเบิร์ดจะไม่ทิ้งท้ายออกตัวทำไมไม่ไปถ้าพี่ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่แล้วโอเคขออีกทีครับขออีกทีอีก1รอบเพื่อความชัวร์3 2 1ไปเทสลาออกแรงอะรอบนี้เฮ้ยเทสลามาเว้ยทำไมเหมือนเดิมเลยโดนนี่หลังกดกล้องไฟเลี้ยวดูรถพี่เบิร์ดหน่อยก็ต้องมาดูครับว่าวิ่งเร็วแล้วหยุดได้ไหมเราจะใช้ความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับก็คือจาก120ถึงจุดหยุดนิ่งซึ่งปกติแล้วเราก็จะบอกว่ายางมีส่วนด้วยเหมือนกันแต่ว่าพอเป็นพรีเมียมแบรนด์ครับถ้าท่านดูยี่ห้อยางแต่ละเจ้าก็คือถือว่าเป็นท็อปเทียร์เป็นเทียร์เดียวกันหมดหรือว่าเป็นยางแบบพรีเมียมหมดไม่ใช่ยางแบบเราไม่เจอแบรนด์แบบเวสเลกหรือว่าเจอแบรนด์ทั่วๆไปอย่าง GT นะครับก็คือเป็นยางที่มิชลินคอนติอะไรพวกนี้หมดเลยนะครับหรือว่าเป็นพิเรลี่หรือแม้กระทั่งฮันกุ๊กซึ่งก็เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นไฮเอ็นด์นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าพี่เบิร์ดก็จะมั่นใจใช่ไหมว่าเบรกตัวเองเบรมโบดีเบมโบต้องมาครับตอนนี้มันต้องโชว์ศักยภาพแล้วครับเบมโบเห็นเปิดสปอยเลอร์ด้วยไหมฮะช่วยเบรกให้สั้นลงคือเอาตรงๆครับตอนนี้ทำทุกทางไม่คิดว่าจะเบรกสั้นกว่าคนอื่นครับโอเคครับแล้วพี่นันก็เบรกส้มไม่ใช่เหรอเมื่อกี้โม้อยู่ใช่ครับเบรกซิ่งนะครับเบรกส้มจี๊ดเลยโอเคนะฮะก็แจ้งท่านผู้ชมก่อนว่าภาพมันอาจจะไม่ตรงแต่ว่าเพื่อให้มันมีความแฟร์คือเราใช้อุปกรณ์ของเรานะครับเป็น GPS คอยจับว่าระยะที่ดีที่สุดเท่าไหร่นะครับจุดเบรกคือจุดเดียวกันแต่ว่าอาจจะถึงไม่พร้อมกันนะครับจะพยายามเบรกจุดเบรกเดียวกันแล้วดูซิว่ามันใกล้เคียงกันหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับพร้อมยังครับทุกคนพร้อมนะพร้อมครับเรานับให้พร้อมเตรียมตัวออกตัวเลยครับวิ่งให้ถึงแล้วจุดเบรกเดียวเลยครับไปเลยครับถือว่าสูสีมากนะครับ
อเคครับการท้าทายของเรามันต้องมีหลาย challenge นะเพราะเรื่อง drag มันก็ส่วนหนึ่ง ใช่ครับ ระยะเบรกก็ส่วนหนึ่งแต่ที่เราจะมาดูว่ารถใหญ่อย่างเงี้ยที่บอกว่านิ่มๆคนก็จะมีข้อถกเถียงว่า แล้วมันคล่องตัวไหม ใช่ ถ้าจะต้องขับแบบ ชวัดเฉวียน ชวัดเฉวียนหน่อยนะเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าดูจากข้างนอกก็พอรู้เลยว่าคนที่นั่งอาจจะเมามากน้อยแค่ไหนถูกไหม ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็เพื่อความเป็นกลางเพราะเดี๋ยวเราจะขี้โกงกันเราให้จันเฟิร์สนะครับซึ่งนั่งอยู่กับเราแล้วตอนนี้นะครับ เป็นคนกลางครับ นั่งอยู่รถเตรียมพร้อมแล้วก็คือสดๆเลย อ่า คันละ1รอบแล้วเราจับเวลา ใช่ครับ ใครได้เวลาที่ดีที่สุด ขอเริ่มจากชีเคอร์ก่อนจันเฟิร์สโบกมือนี่เจ้าเก่าเรานะ นี่แล้วครับ พร้อมแล้ว เราเขาเริ่มจากซีเกอร์หรือชีเคอร์ อ่า ขอชีเคอร์เริ่มก่อน Seeker เดี๋ยวเราจะนับให้จันนันเป็นคน โอเค จับเวลา จับเวลาครับ หน้ารถเข้าตรงนี้ปุ๊บกดหยุดเวลาเลยนะครับ อ่า เราดูซิว่าคันไหนได้เวลาดีกว่ากันเริ่มจากซีเกอร์ก่อนนะครับ โอเคอ่ะ 3 2 1 ไปครับ โอ้โหยนี่ไงนี่โอ้โหยโอ้ยโอ้ยทำไมมันรถมันคันใหญ่อะเนอะมันคงต้องโยกแบบนี้เปล่าวงเลี้ยวโอเคนะดูอย่าง แคบ ดูอย่าง โอเคครับ วงเลี้ยวแค่อุ้ย ชิดไพลอต อุ้ยชิดไพลอตสุดๆอุ้ยเอ้ยเวลาอะไรครับจันนันแคป 19.92 โห เดือดมากครับ เดี๋ยวลองมาดูซิว่า นี่ซีเกอร์ใช่ไหม ต่อไป ใช่ครับ MG ของพี่นันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวมาดู MG นะครับ ต้องบอกว่า MG เขามีเลี้ยวล้อหลังช่วย ไม่เด็ดอยู่ มีเลี้ยวล้อหลังช่วย ไม่ นะ เด็ดอยู่ครับ มีเลี้ยวล้อหลังช่วย ลองมาดูซิว่าเวลาซีเกอร์เปรียบเทียบกับ MG ก่อน เป็นยังไงบ้างจานเฟิร์สพร้อมนะ ดู 3 2 1 ไปครับ ตอนหลังเขาจะช่วยเลี้ยวหรือช่วยพาออกไปไหนครับ ไม่รู้จะพาไปไหน ช่วยดิช่วยเลี้ยวดิ เห็นแล้วอุ้ย มันเลี้ยวชัดเลยอะ เลี้ยวจริงๆเลยนี่ล้อหลัง ดูกลับรถดูกลับรถครับดูกลับรถ อุ้ยแคบเลยอะ แคบมาก แคบมาก วงเวียนเลยอะ ดูดิโหอันนี้ต้องนะใช้ เวลาน่าจะดี พอดีมากพอดีอุ้ย มาแล้วครับคุณนัน 19.48 ครับ โอ้โห เร็วกว่าซิกเกอร์ป่ะ เร็วกว่าซิกเกอร์ครับ อุ้ยเร็วกว่าซิกเกอร์ครับตอนนี้นำมาแล้วครับโอ้โห MG ต่อไปเป็น Tesla นะครับซึ่ง Tesla เนี่ยเราเดานะ อาจจะเสียเปรียบเพราะว่า Tesla ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเวลาเลี้ยวเหมือนเรือเลย วงเลี้ยวโคตรกว้างเลยไปดูตอนยูเทิร์นก็จะรู้เมื่อกี้ MG มีล้อหลังช่วย วงเลี้ยวแคบมากครับ วงเลี้ยวแคบ จุดกลับ มาก รถแคบมาก นะครับเดี๋ยวนี้มาดู Tesla จันเฟิร์สพร้อมแล้วเหมือนกัน พร้อมนะ โอเคมาดูนะว่าได้เวลาเท่าไหร่ เต็มตัว 3 2 1 ไปครับ ออกตัวดีนะครับ เนี่ยเทสลาดูดิไม่โครงอ่ะนึกออกปะ อุ้ยโคตรจีด ดูดิชิปมากอ่ะ นี่แต่วงเลี้ยว นี่ นะครับ ไม่เหมือนเรือ เร่งมันไม่ได้เพราะ เรือเหมือนเรือครับ ใช่ เรือเหมือนเรือเลย จะอยากได้ยังไง โอ้โหชิปมากอ่ะจันเฟิร์สโอ้โหเท่าไหร่ครับบอกผลหน่อย 19.60 ครับ เปรียบเทียบกับอันอื่นเป็นไงครับ ตอนนี้อะครับอันดับที่ 2 ครับ ช้ากว่า MG ช้ากว่า MG แต่เร็วกว่าซิกเกอร์ครับ เร็วกว่าซิกเกอร์ช้ากว่า MG เร็วกว่าซิกเกอร์นะครับก็แสดงว่าเลี้ยวล้อหลังท่านก็ได้เหมือนได้ความรู้ไปด้วยนะ ใช่ครับ รถที่มีระบบเลี้ยวล้อหลังนี่มันช่วยครับ เขาได้เปรียบ ได้เปรียบ เร็วแคบ นั่นเองที่สุดท้ายสุดก็ต้องมาเจอรถพี่เบิร์ดครับ a อวตาร11 เบรกเบมโบว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มามืดครับมามืด มาหรือหน้ามืด จนตอนนี้ มีสง ยังมี ย่าง ความมั่นใจอยู่ มามืดหน้ามืดเป็น2อย่างฮะจานเฟิร์สเหมือนกัน1ช็อตทีเดียวเลยเตรียมตัวพร้อม 3 2 1 ไปครับโอ้โห แบบมินิมอล กด เลย กด มิ ปุ๊บ นิมอล ดีเลย์ตามสไตล์ก็โยนแต่ก็ไม่ได้เยอะเนอะ ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะมากโอ้โห แต่ว่าน่าเป็นห่วงตรงนี้ครับ ตรงนี้ รถเขายาว เฮ้ยวงเลี้ยว วิวเบรก อุ้ยโดนพอไม่เป็นไรอ่ะโดนนี่แสดงว่ากว้างกว่าเทสลาอีกนะวงเลี้ยวอ่ะวิ่งมาถึงปื๊ดเท่าไหร่ 21.3 ครับ 21.3 21.3 ครับ โอ้โห ก็ตรงเลี้ยวนั่ ดี นแห ใจ ละ ครับเบิร์ดเยอะสุดชนะ ยังอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ชวเฉวียนแล้วบอกว่าเฮ้ยในชีวิตจริงอาจจะไม่ได้ใช้ ใช่ครับ ใช่ไหมแต่ว่ามีสิทธิ์ได้ใช้แน่ในกรณีหักหลบฉุกเฉิน เราจะลองนะ เราเรียกกันว่า elk test คือเหมือนกับมีตัวอะไรมายืนขวาง elk test เนี่ยมันคือเป็นเทสที่ใช้ในสแกนดิเนเวียนะครับ ครับ ก็คือว่าประเทศยุโรปตอนเหนือเนี่ยเขาชอบมีไอ้กวางยักษ์อะหน้าหนาวมายืนขวางถนน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับต้องหลบกวางนี้ก่อนไปอีกเลนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องหลบคืนด้วย แล้วก็ดูซิว่ารถคันไหนเนี่ยมันจะนิ่งที่สุด เราใช้ความเร็วเพื่อความสบายใจของจานเฟิร์สก็คือสัก 70ไหม ครับได้ 70 70ได้ครับ ให้เท่ากันนะจานเฟิร์สไหว
ไหม70 ตะโกนมาจากข้างหลังได้ไหวนะครับ ก็ 70 เหมือนกันหมดดูซิว่าแต่ละคันท่าประมาณไหนไม่มีการปิดระบบควบคุมเสถียรภาพนะครับคือเราเปิดระบบเต็มที่ดูซิว่าคันไหนพริ้วกว่ากันเดี๋ยวเราจะลองขับแล้วเราจะเปรียบเทียบภาพแบบไซด์บายไซด์ โอ้ตายเป็นไงครับยังหวังอยู่ไหมครับ ไหวไหมอวตาร สบายครับ โอเค ดูจากบอดี้โล เราว่านะ ไปได้อยู่ เราว่านะเอาเราเดานะแทงก่อนดูเราว่าพริ้วสุดคือสงสัย MG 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 แล้วก็ลองมา Tesla Tesla Seeker แล้วก็เป็นอวตาร เหมือนเมื่อกี้เลยครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันครับ โอเคพร้อมครับออกได้เลยครับเฟิร์ส โอเคครับอย่างที่บอกเราต้องใช้คนกลางซึ่งหลายๆท่านที่ติดตามคลิปเราก็จะรู้จักอาจารย์เฟิร์สเป็นอย่างดีนะครับอาจารย์เฟิร์สก็เป็นอินสตรัคเตอร์นะครับเป็นวิทยากรฝึกสอนด้วยเป็นนักแข่งด้วยนะครับบางท่านอาจจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฟิร์สอยู่แล้วหรือเปล่าก็เลยให้อาจารย์เฟิร์สเปลี่ยนเลนเมื่อกี้สลาลอมก็อาจารย์เฟิร์สเป็นคนทำนะครับก็ได้ผู้ชนะไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนเลนทีนี้เปลี่ยนเลนเนี่ยดูภาพเดี๋ยวมีภาพปลากรอบด้วยนะครับ ภาพปลากรอบ สรุปแล้วอาจารย์เฟิร์สมองว่าให้ใครชนะครับ โอ้โห เปลี่ยนเลนใช่ไหมพี่เบียร์ เปลี่ยนเลนคันนี้เลยฮะ นั่นไงยืนอยู่ข้างหน้า เลย อ่ะ ต้องยอมครับว่า อันนี้ต้องยอมเขาเนอะ ต้องยอมครับจังหวะเปลี่ยนเลนมันรู้สึกว่ารถมันอย่างว่ามันเลี้ยว400 ใช่ จังหวะเปลี่ยนเลนมันแบบเปลี่ยนทั้งคันแบบง่ายๆไปเลย เออ เพราะว่าข้างหลังมันนำเลี้ยวตามไปเลยพี่เบียร์ ครับ มันไม่ง่ายกว่า ก็น่าจะเป็นคันเดียวป่ะที่มีสกิทไพลอนเลย ถูกต้อง ใช่ไหมเป็นคันเดียวที่ไม่โดนเลยนะครับอย่าลืมรถคันนี้มันไม่เล็กนะครับคันใหญ่นะแสดงว่า MG เนี่ยทำกันบ้านมาดีมากเลยว่าในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉิน ครับ ความเร็วเรา 70 ถูกไหม อ่ะ เท่ากันหมด เท่ากันหมด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คืออันนี้สามารถไปได้ปลอดภัยที่สุด แล้วอันดับ 2 3 4 ให้ใครบ้างครับ อันดับ2เนี่ยตอนแรกอะเครียดหนักมากเลย มันก้ากึ่งระหว่างเทสลากับอวตาร เทส แต่ ลากับ ว่า อว พอ ตาร มานั่งคิดแล้วเนี่ยยกให้อวตาร โอ้โหเฮ้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกับดักผมพูดหลายคลิปนะถ้าท่านไม่เคยฟังคลิปเราพวกเราอยู่หลังไมค์เราจะคุยกัน คนจะชอบคิดว่ารถนิ่มมากๆอ่ะมันจะไม่ปลอดภัยเพราะมันเอาไม่อยู่ ใช่ ครับ ไม่เสมอไปกลายเป็นว่าฉุกเฉินแซงเทสลาด้วย ใช่เทสลา แซงเทสลาอีก รู้ว่าอวตารเนี่ยปลอดภัยกว่า เพราะว่าจังหวะที่เลี้ยวครับผมรู้สึกว่ามันพวงมาลัยมันแบบไม่ได้ไวเกินไปทำให้จังหวะที่เราเลี้ยวจังหวะเลนแรกเนี่ยโอเคแล้วจังหวะ2มันดึงกลับมาง่ายกว่า ใช่ แล้วระบบ traction เขาทำงานเป็นยังไงบ้าง แทบจะไม่ยุ่งกว่าเราเลย เพราะว่าองศาพวงมาลัยมันยังน้อยอยู่กริปมันยังใช้ไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อว่ามันเลยค่อนข้างจะโอเคสำหรับคนขับรถทั่วไป เขาถึงบอกว่าทุกกติกามีข้อแม้เสมอ ใช่ครับ แล้วรถสมัยนี้นะเขาก็ต้องแข่งกันนะ แข่งกัน ก็แสดงว่าอวตารเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกตัวช้ามาก กดนี่แบบ ถึง รอ แม้ว่า ซ้อม วิ่งในบนถนนซึ่งจริงเราก็แอบรู้สึกว่ามันก็ดึงหน่อยแล้วเราก็ ใช่ question อ่ะสไตล์คนไม่ได้ชอบรถนิ่มขนาดนั้นนะแต่พอถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินกลายเป็นว่า อวตารครับ ควบคุมได้มั่นใจกว่า มั่นใจกว่า มั่นใจกว่าดูจากในภาพได้นะครับ ครับ นิ่งกว่าถึงแม้จะสะกิดเพลานิดนึง นิดนึง ก็ยังนิ่มกว่านะครับอันดับ 3 เป็น เทสลาครับ Tesla ไม่หนีไปไหนไม่ตกโผ ไม่ตกโผได้ก็เกาะกันไป เกาะอยู่ ถูกไหม ครับ ใกล้เคียงกัน ใช่ ใกล้เคียงกัน ใช่ แล้วอันดับสุดท้ายกลายเป็น กลายเป็น Seeker ซึ่งบอกเลยว่าตอนแรกมาแรงมากนะครับที่ว่าหูยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างมันกลางๆว่ะ ใช่ครับ มันน่าจะดีกลายมาว่าอาจจะเซตไม่ลงตัวทำไมมันถึงเปลี่ยนไม่ อ่า ไม่ จังหวะ ได้ เลี้ยวอ่ะจังหวะแรกเลี้ยวไปปุ๊บมันรู้สึกเท่าไปแล้ว แต่จังหวะ2เนี่ยแท็กชั่นของเขาอ่ะเข้ามายุ่งกับเรา เยอะ ทำให้จังหวะที่นั้นมันพยายามแบบจะตัดกำลังให้เราพยายามจะเบรกให้เรากลายว่ามันเลี้ยวไม่ต่อได้นะ มัน มัน คือก ลายเป็นไถตรงเข้าไป มันกลายเป็นเสียทรง เสียอาการไป เสียทรง ถูกต้อง ก็คือ traction อาจจะยังทำงานไม่ซิงก์กันเท่าไหร่ อ่า ไม่ซิงก์กับการขับขี่ ถูก เท่า ต้อง ไหร่ ครับถูกต้องมันเข้ามาแทรกเร็วไปนิดนึง อ่า ควรจะปล่อยให้เราหลุดไปอีกนิดนึงก่อนอะไรอย่าง ซึ่ง เงี้ย ซึ่งอันนี้แอบแชร์นะมันก็คล้ายๆ Volvo เหมือนกันนะคือ Volvo คือแบบ traction ก็จะเข้ามา เข้ามาเร็ว เพราะว่าเข้ามาเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นดีและไม่ดี ใช่ครับ มันอยู่ที่ ใช่ ส ครับ ถานการณ์ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนเลนไม่ได้แปลว่าขับไปจะชนนะครับ แค่บอกว่ามันทำให้บางครั้งมันก็เป็นลบได้เช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่าเป็นบวกเสมอไปเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า Seeker มาหลังหูเห็นไหมพลิกโผตลอดเวลานึกออกป่ะ กลับไปกลับ อะไร มา เกิดขึ้นได้ ครับ ตลอดเวลา ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราได้อันดับที่1ที่2ที่3รวมคะแนนเข้าไปเลยครับ โอเคครับ อีกอย่างที่เราต้องพูดถึงคือเรื่องของเครื่องเสียง ใช่ เพ ครับ ราะรถพรีเมียมมันต้องมาพร้อมรูปรสกลิ่นเสียงถูกไหม ใช่ ความปุ๊บปั๊บกับเวลคัมแพ็กเกจอะไรเครื่องเสียงมันก็ต้องมาด้วย ครับ นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่น่าเชื่อไม่ได้นัดกันนะครับ ใช่ไม่นั้นเลยค ไม่ รับ นั้นเลยพอมาถึงเปิดแล้วให้คะแนนอะปรากฏว่าเป็นเอกฉันท์น่าจะเป็นอันเดียวมั้งที่เป็นเอกฉันท์ ใช่ครับ เหมือนกันหมด อันดับ1ก็ต้องให้ เข้ามาอีกแล้ว โอ้โหพี่เบิร์ต ก็ต้องยอมเขานะ
ยอมเขาเป็นคืออันนี้ขอแชร์ก่อนนะเล่าให้ฟังก็เดี๋ยวพี่นันพี่เบิร์ดลองเล่าให้ลองแชร์ได้เหมือนกัน ครับ คือเครื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวนี้รถจะมี2แบบนะครับ แบบที่ใช้ยี่ห้อของยี่ห้อรถไปเลยซึ่งไปทำเครื่องเสียงกันเองกับ ครับ แบบที่อ้างอิงกับแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำเช่น Lexus ใช้มาร์คเลวินสันใช่ไหม ครับ แล้วก็ BM ใช้ Bauer Wilkins ครั ห บ รือว่ามินิใช้ Harman Kardon หรืออะไรก็แล้วแต่ ครับ Ford ใช้ Bang & Olufsen ใช่ไหม B&O ทั้งหมดเนี่ยทั้ง4คันเนี่ยมีคันนี้คันเดียวที่ใช้ของ Meridian นี่ไฮเอ็นมากนะครับเพราะมันมีคุณเครื่องเสียงไฮเอ็นมากๆอันอื่นไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่เหมือนกับว่าพอต้องใช้ชื่อแบรนด์เขาก็จะพิถีพิถันเป็นพิเศษเรารู้สึกว่านะ ก็จะเสียไม่ได้ ชื่อ ครับ แบรนด์มา ชื่อมันมา อยู่แล้ว ค้ำ อ่ะ คือ เสียไม่ได้ คือเงื่อนไขอันนี้ผมพูดกลางๆนะครับไม่ได้พูดถึงค่ายไหนเป็นพิเศษเงื่อนไขส่วนใหญ่ ถ้าเจ้าของแบรนด์เขาเอาชื่อเขามาแปะเขาจะมีเงื่อนไขว่าถ้าคุณอยากผลิตลำโพงเองได้ แต่คุณต้องผ่านเดซิเบลกำหนดเสียงกำหนดสเปคต้องตามที่เรา approve นะไม่งั้นไม่ให้ใช้ชื่อ หรือบางทีเราทำให้เราเอาดีไซน์ให้แล้วเอามาแปะหรืออาจจะผสมกันคนละนิดคนละหน่อยมีหลากหลายนะครับแต่ว่ามันจะถูกค้ำด้วยแบรนด์ของเขาเพราะเนี่ยไม่ต้องแปลกใจอันนี้ไปฟังปุ๊บโอ้โหนั่งได้เปิดเสียงในเบาะป่ะ โอ้โหเสียงผมรู้เสียงว่า ใส่มา มิติ ครบ เสียงต่าง เสียง ๆ มาครบจริงครับ มันรอบตัวครับ รอบตัวจริงๆนะแล้วพอชื่อแบรนด์ปุ๊บเนี่ยความรู้สึกของเราอ่ะเราอาจจะไม่คุ้นกับแบรนด์รถนะแต่พอเราเห็นแบรนด์เครื่องเสียงเฮ้ยมันคงต้องมีอะไรแล้วว่าอันนี้มันชูโรงทำให้ความพรีเมียมมันเพิ่มขึ้น ครับ แล้วก็เป็นเอกฉันท์ครับเพราะฉะนั้นก็อันดับหนึ่งเป็นอันนี้รองลงมาล่ะเป็นไรเราเอกฉันท์นี่ใช่ไหม Tesla ก็เทสลา ครับ แล้วก็จริงๆจอดเรียงตามนี้เหมือนกันเลย ตามลำดับอีกแล้ว อันนี้คือเครื่องเสียงนะครับก็คือเทสลาก็รองลงมามีแยกมิติแต่ว่าก็ยังไม่เทียบเท่า ใช่ไม่เท่า ถือว่าดีมีคนเคยบอกว่าเคป๊อปแบบฟังในเทสลาเพราะอันนี้จริงคอนเฟิร์มครับ ครับ ถ้าชอบเคป๊อปฟังในเทสลาเด็ดจริงแล้วก็ขยับไปเป็นซีเกอร์ Seeker แล้วก็ MG เนี่ยไม่เข้าใจว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่ามันแค่พอดีที่จะให้ผ่านพรีเมียมอะมันเหมือนกับมันทำให้ผ่านอ่ะสมมุติว่าผ่าน 60% คือ ก็60 คะแนนผ่านก็คือ 60 อ่ะไม่มากกว่านั้นอ่ะคือพอดีเป๊ะที่จะเรียกว่าราคานี้รับได้อ่ะ ครับ สำห ฟั รับ งได้ครับคือผมว่าฟัง ฟังได้แต่ว่าจะคาดหวังว่ามันเจ๋งไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องเสียงก็คะแนนประมาณนี้แหละครับโอเคครับเนี่ยดูแล้วเราจริงจังมากเพราะว่าวันนี้มันซับซ้อนนะมันมีหลายส่วนก็เลยเอามาขึ้นกระดานครับวาร์ปขึ้นมาบนห้องนิดนึงเพื่อมาดูว่าคะแนนเป็นประมาณไหนโอเคจะสังเกตเห็นได้อันนี้ถ้าอ่านไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆคือเราเขียนไว้คร่าวๆล่ะสีเขียวนี่คืออันดับนะครับของในแต่ละหมวดนะครับแล้วก็อันนี้คือคะแนนที่เราให้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าอันดับ1ได้4คะแนนอันดับ2ได้3คะแนนอันดับ3 2คะแนนแล้วก็ไล่เป็น1คะแนนนะครับส่วนอันไหนที่ต้องโหวตเนี่ยเราก็จะเอาคะแนนของพวกเรามารวมแล้วค่อยมาจัดอันดับนะครับแล้วก็ให้คะแนนตามนี้เหมือนกันมันน่าสนใจมากเพราะว่าเราแบ่งเป็น2ส่วนการให้คะแนนนะ regular use ก็คือการใช้ปกติครับและอีกอันนึงคือเป็น performance ที่อยู่หลังอาจารย์นันครับก็ performance ซึ่งมันจะเป็นการทดสอบในสนามทดสอบนะครับแล้วก็แยกส่วนกันนะครับก่อนที่ไปถึงตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งเพราะว่ารถลักษณะแบบนี้ครับคนที่ซื้อไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีนั่งข้างหลังบางทีก็ใช้คนขับรถด้วยมันก็เลยมีเรื่องของ rear seat ครับยังไม่ได้ให้คะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆว่าดักครับจะได้ต้องดูให้จบ ถ้าดูไม่จบก็จะได้ไม่เห็นเรื่อง rear seat เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูเพราะว่าในการทดสอบ rear seat เนี่ยอาจารย์ทั้ง3คนเนี่ยเป็นคนไปทดสอบดูซิว่าได้เรื่องหรือเปล่าหรือโมเดลตีกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ คันนี้คือ Tesla Model Y รุ่นเลยนะ Juniper จูนิเปอร์ครับ Juniper มันคืออะไร จูนิเปอร์ เอาใหม่คัดตอนนี้เราอยู่บน Tesla Model Y Juniper นะคะ ภายในเป็นไงบ้างบอล ภายในเหรอก็ มันก็นั่งได้นะแต่แบบ ก็ คัดเบลดิ ไม่นั่งครับ ก็คงไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน การเอนอ่ะมันก็โอเคนะ นั่งกำลังดี เราว่าโอเคนะ โอเคแต่ว่าถ้านั่ง3คนอย่างน้อยแขนก็ต้องเกยปีนกันแบบนี้แหละเรื่องปกติซึ่งเราดูว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอึดอัดหรอก แต่แอ นั่ง ร์ ได้นั่งกิน แล้วคุณเป่าแล้วแอร์ตรงกลางเนี่ยแอร์ทำไม ช่องแอร์ตรงกลางมันแยกได้ค่ะคุณอุ้ยทำไงอ่ะ อ้าว อุ้ย อ๋อเปิดปิดได้เลย ไม่มันเปิดปิดได้มันแยกไม่ได้แต่ว่ามันขึ้นลงได้เอา โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวเขามีอ๋อโอ้โห ดู YouTube ได้เล่นเกมได้ เขาแยกแบบ อันนี้คือข้อดีของเขาเลยว่ามีจอมีอะไรให้เล่นแบบหัวติดไหม เหลือเห็นรุ่นเหลือ สูงอย่างเรา สบายเลยยิ่งตรงกลางแอร์ยิ่งสบายเลยนี่เราอยู่ในไหนนะครับเนี่ย ใน IMC ครับ MG ใช่ มันก็นั่งสบายนะพูดถึงที่เท้าแขนมันก็ยังพอเท้าแขนได้ ใช่มีที่เท้าแขนมันกดไม่ค่อยลง เหลือแล้วแอนไปไหนเนี่ย อยู่นี่ เอ้ากลับมา ฉันอยู่นี่เป็นไงแสดงว่าเมื่อกี้นี้พอไม่มีฉันแล้วแบบรู้สึกดีเลยใช่ไหม นั่งสบายสุดๆเลย อันเนี้ยแม่ง
ข้อดีคือหนึ่งถ้าเราวิสัยเมื่อกี้อันนี้มันจะมองเห็น ใช่ กว้างกว่า รู้สึกโล่งกว่า โล่งกว่า ๆ โล่งกว่า ใช่ อีกอันนึง อะไร รู้สึกว่าแขนไม่เกยไหม เออ อันนี้มันกว้างกว่า ใช่ไหม ใช่ เรื่องอื่นเดี๋ยวว่ากันความ คาดเบล บอก ไอ้ อ่า โปร่งกว้างสบาย ก็นั่งสบายนะ ใช่ ตัวเฮดรูมโอเค แต่เหมือนเทสลาจะสูงกว่าปะ เทสลาสูงกว่าราคาสูงกว่าหน่อย แต่ว่าไม่ได้กว้างเท่าข้างหลังใช่ไหม อันนี้ อันนี้กว้างกว่า โอเค ถือว่าโดยรวมโอเค ก็ ใช่ ใหญ่กว่าเทสลาเนาะ นุ่มอ่าๆใหญ่กว่าเทสลาตอนนี้เป็นซีเกอร์ ซิกเกอร์ สติ๊กเกอร์ 7X เพราะว่าเค อัน ย ดับ เป็น แรกเลย ใช่ไหม ช่วงเล็กรูมเป็นไง ดี เหลือก ว้าง ใช่ เอ้ยขอโทษนะครับฟังผมมีนี่ ทำไมคุณมันคืออะไร เป็นกล้องคาเมล่าครับ เอาไปทำอะไร เอาไว้เวลาคุณแบบอยู่ข้างบอร์ดหลังมันจะมีกล้องส่องอยู่คุณดูจากข้างหน้าได้ว่าข้างหลังปลอดภัยหรือเปล่า จริงปะเนี่ย จริงนี่มันเห็นเซฟตี้การ์ดคาเมล่า อันนั้นนะ กว้างหลังสบายเฮดรูมสูง เห็นลมสูง สูง สูงกว่าคันอื่นเลย ใช่ แล้วก็แต่ก็ไหลก็เบียดกันอยู่ อันนี้จะคล้ายๆเทสลา อันนี้เหมือนนั่งโซฟาแล้วความเอียงผมว่าก็โอเคกำลังดีไม่ต้องปรับ ตอนนี้อยู่ใน อวตาร 11 อันนี้แขนไม่ชนแล้วหรือเปล่า แบบก็ ใกล้เคียงเมื่อกี้ แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยการนั่งของเราอ่ะมันจะแบบหลังแอนหน่อยอ่ะ มันไม่ได้ออกแบบมา มัน อันเนี้ยมันเป็นเหมือนสองซีทอะ ส ส อ อง ง ซี ที่ ท นั่ง ใช่ เนี่ยเบอกมันเหมือนกึ่งทรงสปอร์ตดู เราอีกแล้วเหรอ แต่เบอกมันแบบ บอกมันยังไง ผมว่าตรงขาต้นขาเนี่ยมันนั่งแล้วมันไม่ค่อยสบาย ใช่ เนาะตรงแบบเหมือนเบอกมันสั้นอะ อ๋อหมายถึงว่าไอ้นี่ใช่ไหม ใช่ช่วงรับ ต้นขา ต้นขา พอร์ตนี้ อันอื่นมันจะยาวใช่ไหม มันไม่รอง มันไม่ เปิด ไอ้ลุมเหลือ สูงมาก สูงอันนี้ อันนี้สูงใช่ เลย โอเคแล้วเป็นไงโดยรวมของคันนี้ เล็กรูมอะไรเหลือเยอะอันเนี้ยแต่แค่โพซิชันในการนั่งอะ นั่งไม่สบายเท่า นั่งเหมือนจะสบายแต่มันไม่สบายนะ พื้นที่เหลือแต่ว่านั่งไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่สบาย คือเราก็ extreme test นะปกติอาจจะตั้งแค่ 2 แล้วก็ยัด 3 ไปเลยลอง ใช่ ดูซิว่าฟังก์ชันที่มันมีอยู่ข้างในอ่ะตัวรวมมันเป็นยังไงอ่ะแล้วได้ข้อสรุปไหมครับเขียน อันดับ ให้ หนึ่งเนี่ย อันดับหนึ่ง หลังจากที่คุยกันเนี่ยครับมันเป็นเอกฉันท์ของเรา3คนเลยครับ ใช่ ก็คือเราให้สติกเกอร์ อันดับ 1 เป็นซิกเกอร์นะครับ ใช่ อันดับ 1 นะครับทำไมถึงให้ซิกเกอร์อันดับ 1 ครับ คือชอบพื้นที่แล้วก็โพซิชันในการนั่งครับมันค่อนข้างที่จะสบาย แล้วก็ชอบไอ้ที่ช่องชาร์จ USB แล้วก็เรื่องของตำแหน่งของแอร์ ใช่อันนี้ดี ใช่ สำหรับแอร์ มันใช้ได้จริงผมชอบแอร์ด้านข้างมากกว่าตรงกลาง อ๋อ มัน เย็ ทั่วถึงกว่า นั่ง เนี่ย แล้วมันถึงกว่า คือเห็นด้วยกันหมดเลย เห็นด้วยครับ ใช่ นั่งคุยกันมาประมาณหนึง โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับ 1ซิกเกอร์ได้ไป แล้วอันดับที่ 2 ครับให้ใครฮะ MG ใช่แล้ว ให้ MG โอ้ย อันนี้ ทำไมฮะถึง MG มาอันดับ 2 เลย MG อันนี้ที่นั่งนะครับก็รู้สึกเลยว่าคันอื่นเนี่ยนั่ง3คนไหลมันจะ มันจะเกยกันเป็นเบียดกันหน่อย แต่ในตัว MG อะครับนั่งกันแบบค่อนข้างสบายคือไม่เบียดไม่อะไรนั้นเท่ากับว่าพื้นที่ห้องโดยสารเขาเยอะมากความกว้าง น่าสบายจริงๆ อันนี้คือ 3 คนนั่ง แล้วอันดับที่ 3 ครับ ระหว่างเทสลากับวาต้าให้ใครฮะ Tesla Tesla ทำไมครับคุณแดน Tesla เพราะว่าแอนชอบจอด้านหลัง อ๋อ นึกว่าเชียร์ตัวเอง ไม่ใช่ชอบจอด้านหลัง จะมีจอกลางแล้วก็จอด้านหลังเนี่ยมันสามารถดูได้ด้วย มีเป็นแบบ Netflix ก็ดูได้ Netflix ดูได้ มี เกมก็เล่นได้ ใช่ แต่พวกนี้ไม่มีจอแต่ก็ถือว่าดีกว่า อาจจะได้เรื่องความแบบสะดวกสบายในการนั่งครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะดูจอใช่ไหม ใช่ แต่ว่าด้านหลังของตัว Tesla ค่ะก็จะแบบเหมือนนั่งแล้วก็จะแบบเหมือนเบียดกันหน่อย อ้าวอันดับสุดท้ายกลายเป็นอวตารนะค อะ รับ ไรนะครับเป็นยังไงนะครับพี่นันครับ อ้าวรถใครวะ รถคุณไม่ใช่เหรอครับ ก็โดยรวมเอาจริงๆอ่ะตอนแรกลังเลใจระหว่างอวตารกับเทสลา อืม แต่ว่าเทสลาเนี่ยเขาได้ข้อดีอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของจอเรื่องแบบมันมีระบบอื่นเข้ามาช่วยเยอะนะครับแต่ว่าอวตารเองมีพัดลมระบายตรงที่เบอกมันก็มีความลังเลแต่ เทสลา ว่า ก็มีป่ะ เทสลาเหมือนมีที่เป่าด้วยป่ะ เหมือนมีนะ มันจะมีด้วยแล้วจออีกมีโอ้โหเยอะมากเลยครับอันนั้นแต่ว่าอวตารเนี่ยนั่งแล้วก็จะค่อนข้างทุกอย่างมันดูอึดอัดนิดหน่อย นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่สำหรับกับการนั่ง3คนนะครับ เนื่องจากว่าเขาออกแบบมาจริงๆแล้วอ่ะเหมาะกับนั่ง สองคน สองคน แบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางคนเหมือนกับรองเท้าวิ่งอ่ะ บางคนชอบ บางคนรองเท้าวิ่งยี่ห้อนี้คนบางคนใส่สบายใส่ไม่สบาย ไม่เหมือนกัน สุดท้ายสุดก็ควรจะไปลองเอง ใช่ครับ สรุปผลการทดสอบในวันนี้อย่างไม่เป็นทางการตามเงื่อนไขของเราทั้ง performance ทั้ง regular use รวมแล้วอันดับ 1 เป็นของ Tesla ไปนะครับอันดับ 2 Seeker ถูกต้อง อันดับ ครับ 3 เป็น MG ครับ และอันดับ 4 เป็น Avatar นั่นเองครับ วันนี้
นี้คุณครองแชมป์ไปแล้วครับ เท่าไหร่ครับอะไรส่งมาให้เบิร์ดรับไว้เอง อย่างน้อยเบรกก็ชนะ เบรกเบมโบ้เว้ยแต่ว่าถ้าเราดูรอบนี้บอกเลยว่ามันฟัดกันไปฟัดกันมาคะแนนมันไม่ได้ขาดขนาดนั้น แล้วมันก็จะมีตัวแปรเรื่องที่เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัว1กับ3เป็นความชอบส่วนตัวซึ่งมันเป็นตัวแปรอยู่เพราะฉะนั้นสุดท้ายสุดแนะนำให้ไปลองเองโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่รถอีกทีครับโอเคครับสรุปแล้วผลอย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามันสูสีกันมากคือมันผัดกันแต่ละ challenge คนละหมัดจริง มันคนละหมัดจริงๆครับก็อันนี้คะแนนที่เรารวมเนี่ยก็คือเป็นผลจากหลายๆ challenge มารวมกันแต่ก็ไม่ได้แปลว่ารถคันนั้นเนี่ยเหมาะกับท่านขนาดนั้นถึงแม้ว่าเรามาทำ challenge ซึ่งท่านก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละคันมันมีดีมีจุดเด่น แตกต่าง มีข้อจำกัด ไป แตกต่างกันเลย ทีนี้ก่อนจะล่ำลากันก็เลยอยากขอความเห็นแต่ละท่านว่า ถ้าให้เราเป็นคนซื้อเราจะเลือกซื้อคันไหน เพราะอะไรอ่ะให้พี่แอนก่อนเลย โอ้ยเป็นแอนเหรอ ถ้าเกิดแอนนะก็เลือกเทสลาค่ะ ทำไม เพราะว่าชอบความเรียบหรูชอบการใช้งานง่ายเข้าถึงง่ายของมัน ก็คือชอบเทสลา ใช่ชอบเทสลา พี่เบิร์ดนะครับ ก็ถ้าต่อไปก็เหมือน Copy Air นะครับก็คือก็เป็น Tesla เหมือนกัน เพราะว่าถ้าคนชอบเรื่องขับขี่ก็จะสุดท้ายก็หนีไม่พ้น Tesla ครับด้วย handling อัตราเร่งต่างๆ ก็สุดท้ายเขาจบอยู่ที่ Tesla คือต้องบอกว่าแรงม้ามันต่างมันครึ่งหนึงนะ ใช่ครับ เทียบกับซีเกอร์ ใช่ครับ เวลาออกตัวเนี่ยจะเห็นว่ารอบ2มั้งใช่ไหมที่แบบว่าออกไปก่อนเลยอ่ะ พุ่งไปเลย คือเทสลาเวลากดคันเร่งกันรู้สึกเลยนะว่าแบบมันจี๊ดอ่ะ มา คือ ใช่ มันถูกทำมาให้แรง แล้วท่านที่ไม่ได้อาจจะโฟกัสเรื่องการขับรถเท่าไหร่เนี่ยจะไม่เข้าใจคือคนบ้ารถเนี่ยมัน ใช่ มี ค ครับ วามรู้สึกว่ารถมันต้องแข็งนิดนึง กดลงมา ออกตัวแรงๆนิดนึงแบบต่างตามนิดนึงแต่ว่าเวลาเปลี่ยนเลน2จังหวะก็ไม่ใช่ว่าจะไปได้นะ มันก็มีมันก็แหมมัน เขา ขัด นั้น กันไง นิดหน่อยใช่ครับ ก็ผมจะพูดเสมอครับเวลาเลือกรถก็เหมือนเลือกแฟนอะถูกปะ ใช่ คือจะมีสิ่งที่เขาดีและสิ่งที่เราแบบว่าอาจจะต้องอดทนนิดนึง อ่า ได้ไหม แล้วแต่ว่าก็สุดท้ายสุดน่ะไอ้สิ่งที่มันดีอะมันเด่นจนกระทั่งสิ่งที่เราต้องอดทนเนี่ยเรารับได้มันก็คือรับ เรา ได้ ก็จะมองข้ามสิ่งที่ไม่ดี มองข้ามสิ่งที่ไม่ดีไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พูดดีมากเลยนะภรรยาที่บ้านน่าจะภูมิใจถ้าดูคลิปอยู่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ นี่ขายของเก่งโอเคพี่เบิร์ดก็เทสลาเหมือนกัน ครับผม พี่นันนะครับ นั่นรู้สึกว่า MG ครับ อืม เพราะว่าหนึ่งจริงๆอ่ะชอบรถที่มันวงเดียวแค่เพราะว่าจริงๆเราใช้งานในเมืองเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วก็ความคล่องตัวเวลาเปลี่ยนเลนซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้อาจจะรู้สึกมันถนัดกว่าอะไรเงี้ย ถนัดกว่า ใช่ ใช่ไหม ครับ คือเราอ่ะตอนแรกอะนะสารภาพเลยตอนแรกอ่ะค่อนข้างเอมทางซีเกอร์อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับเทสลาไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับแต่ว่าได้สัมผัสมันบ่อย บ่อย แล้วก็อยากจะลองอะไรใหม่ ครับ ๆแต่พอขับไปขับมาถ้าต้องเอาโอเวอร์ออลจริงๆอ่ะบวกลบคูณหารอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบ อ่า เนี่ยเราก็จบเทสลาอยู่ดีเรามีความว่าดีไซน์มันมีความใส่ใจรายละเอียดเพิ่ม ครับ จากตัวเดิมนะแล้วเราก็คิดว่าโอเวอร์ออลมันโอเคแต่สิ่งที่เราขัดใจแต่ต้องทำใจยอมรับถ้าเลือกเทสลาคือเรื่องยูเทิร์นครับเพราะบ้านเราซอยแคบอ่ะเวลาเลี้ยว ใช่ครับ มันกูต้อง2 รอบแล้ว ต้องถอยหลังหนึ่งรอบ ถยคือแบบมันจะต้องโดนคนที่ขับมาด่าแม่แบบว่าทั้งเปลี่ยนรถในซอยเลยกลับรถในซอยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำใจกับมันแต่สุดท้ายสุดวันนี้เราน่าจะได้ข้อสรุปว่าแต่ละอันเนี่ยมีดีไม่เหมือนกัน ใช่ครับ อันนี้คือแบบนี่ของจริงนะครับเพราะว่า ครับ การทดสอบมันชัดเจนอ่ะ ได้ บางอันก็เป็น ตรงมาเลย preference เป็นความชอบส่วนตัว ครับ นั่นเองนะครับก็น่าจะจบแล้วมั้งคลิปนี้โหแน่นๆเลย ครบทุก ครบถ้วนเลยนะครับ มุมเลยครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อาตมาขอบิณฑบาตช่วยกด subscribe ให้หน่อย อยากให้ยอด subscribe เพิ่มขึ้น เพราะเราก็จะหารถได้ง่ายขึ้น ใช่ครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกท่านก็จะพบบุคคลเหล่านี้ รวมถึงจันเฟิร์สด้วยเนี่ย ก็จะออกมาอยู่หน้ากล้องมันคือมั่นใจได้นะครับ พวกเขาอยู่กับรถมาเยอะ เพราะเนี่ยฟีดแบ็กก็พยายามให้แบบตรงไปตรงมา ครับ นะครับ ผม แล้วก็พยายามหาอะไรที่มันจับต้องได้ อะไรที่จับต้องไม่ได้ก็มาโหวตเอา ถูกครับ อย่างนี้ ถู จะ ก ได้ ครับ แฟร์ๆกันนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเราชอบแบบนี้เราก็เอียงกระเทเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นเองโอเค คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ